ถ้าคุณจะไปเที่ยวที่มันเป็นที่โลคอลของเขาอะให้คุณไปเที่ยวที่ตลาดมันไม่ใช่เป็นการรีวิวอย่างเดียวละทีนี้พี่ก็ต้องเคยไปเห็นมุมดักๆของตลาดเคยแบบมีผู้มีอิทธิพลอะไรมาคุยมาอะไรมีไหมถ่ายทำไมอะไรเงี้ยแม่งเปิดตู้เอาของออกเอาของเก่าในโกดังมันใส่เข้าไปใหม่ปิดแล้วก็ส่งต่อมุมนึงอ่ะพี่ช่วยคนใช่ไหมแต่อีกมุมนึงพี่ก็ทำร้ายคนเหมือนกันนะโหยิ่งคุณลงลึกเท่าไหร่มันก็จะมีคนบาดเจ็บเยอะมากขึ้นกว่าเดิมสิ่งที่เราอ่านนี่กระทบเยอะป่ะ คอนเทนต์อันเนี้ยที่เราพูดกันนะผมว่าผมไม่เคยพูดในคอนเทนต์ช่องตัวเองเลยนะ Everything had its own story เพราะทุกอย่างมีเรื่องราวของตัวเอง by Memory Stop สวัสดีครับผมเต่า Memory Band ครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Memory Talk ครับครั้งนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับพี่ชายคนหนึ่งครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าได้ยินเสียงนี้และนี่คือโกดังเสื้อผ้ามือสองนี้คงจะต้องมีผ่านตาบ้างล่ะหลงไปหลงมาครับโหแต่ว่าจะกี่คนที่เคยได้รู้จักบุคคลคนนี้จริงๆเนาะว่าก่อนที่เขาจะมามีชื่อเสียงมีคนติดตามมีคนดูเป็นหลักล้านเนี่ยเขามีประวัติยังไงบ้างทั้งนั้นเรามารู้จักพร้อมกันดีกว่าครับพี่กอล์ฟครับหลงไปหลงมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเฮ้ยพี่ผมเกินซะแบบ ยิ่งใหญ่ไว้เรื่องดูแบบทวายไลท์โชว์ว่าแล้วต่อยแล้วแบบต้องแบบสวิตช์ไปสวิตช์มาแต่ก็นั่นนะจริงๆแล้วผมว่าหลายคนคงแบบเคยเห็นพี่ผ่านตากันบ้างล่ะนะไม่ว่าจะวงการเสื้อผ้ามือสองไม่ว่าวงการเสื้อผ้าวินเทจเนาะเพราะว่าพี่ก็ไปทำคอนเทนต์ที่แบบที่ญี่ปุ่นที่อะไรเนาะไหนจะแบบวงการแบบเคลียร์แลนด์เซลแต่ว่าผมว่าน้อยคนที่จะรู้จักว่าจริงๆแล้วพี่เป็นใครมายังไงนะให้พี่ช่วยเล่าให้ฟังดีกว่าจริงๆแล้วอ่ะนิยามของผมมันก็คือคนหนึ่งเนาะที่เป็นคนที่ชอบเดินตลาดนัดเดินโกดังญี่ปุ่นเดินของลดราคาคือถ้าจะบอกว่าผมเป็นช่องแบบไหนก็คงเป็นอารมณ์ประมาณนี้ดีกว่าว่าเป็นของไม่ได้แบบไม่ได้เป็นเสื้อผ้าอย่างเดียวเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโกดังญี่ปุ่นเป็นของลดราคาเจออะไรก็ได้ผมถ่ายหมดแต่ขอเป็นที่ส่วนใหญ่จะเป็น second hand ส่วนใหญ่นะแต่ช่วงนี้ก็มีไปทำของมือหนึ่งบ้างไปถ่ายของมือหนึ่งบ้างของลดราคาบ้างอะไรเงี้ยมันก็นี่แหละตัวผมเรื่องเบื้องต้นนะแต่แบบถ้าลึกๆไปมันก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นครีเอเตอร์อ่ะเป็นเรียกว่าตอนนี้ปัจจุบันมันคือครีเอเตอร์เนาะผมก็ก่อนหน้านั้นผมก็ทำอยู่วงการโฆษณามาก่อนใช่อยู่ทำงานอยู่วงการโฆษณามาก่อนครับก็เป็นเบื้องหลังทำอยู่ได้สักพักใหญ่ๆเลยดีกว่าอยู่โปรดักชั่นเฮาส์แห่งหนึ่งย่านแถวเนี้ยแถวลาดพร้าวนี่แหละถ้าถามว่าทำไมผมช่องผมมันเป็นในรูปแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่าคือผมเติบโตมาในวงการโฆษณาเนาะวงการโฆษณาคือการที่ทุกอย่างมันต้องเร็วฉับไวฮาร์ดซิลสุดๆมันก็เลยได้อะแดปแอปพลายมาเป็นในสไตล์ของตัวเองในช่องมากกว่ามันจะแบบช่องผมก็จะแบบไม่ได้คุยเนิบๆอะไรเงี้ยช่องผมก็จะแบบโวยวายนิดนึงเร็วๆฟุบฟับอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบสไตล์ผมอะมันก็เลยได้ identity อะไรบางอย่างจากความเป็นโฆษณามามาผสมผสานใช่มันก็เลยกลายเป็นช่องแบบลงไปลงมาครับใช่ทีนี้ชื่อเนี่ย ทำไมถึงเป็นหลงไปหลงมาอันเนี้ยจริงๆละเคยคุยกับแฟนนะมันสมัยก่อนเมื่อประมาณ10 ปีแล้วเว้ยคืออันเนี้ยเมื่อก่อนอะผมเป็นทำเพจ Facebook เพจหนึ่งชื่อหลงไปหลงมาเนี่ยแหละแต่ผมจำได้เลยว่ามันมีเพจหนึ่งเว้ยแม่งถ่ายรูปโคตรสวยเลยแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันอ้างอิงเขาได้เลยว่านะแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นแบบเหมือนเป็นแบบจุดเริ่มต้นของชื่อหลงไปหลงมาคือเพจเขาอะชื่อเพจไปไงมาไงแล้วเพจเขาอะแม่งถ่ายรูปสวยมากสวยแบบไปเที่ยวปะใช่อ๋อเหมือนผมเคยเห็นใช่ไปไงมาไงเราก็เลยแบบที่เขาไปไงมาไงเราเอาลงไปลงมาดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคือเมื่อก่อนคอนเทนต์ผมมันไม่ได้เป็นแบบของมือสองเนาะมันก็จะเป็นแบบไปถ่ายรูปตามต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็อาศัยแบบไปเที่ยวอะไรก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ใช้ลงไปลงมาเพราะว่า
เราขี้เกียจไปสร้างเพจใหม่อ๋อคือเอาง่ายๆต่อยอดจากเพจเดิมเลยมันมี follow อยู่นิดนึงหลักร้อยหลักพันเลยจำไม่ได้นะแล้วก็เราก็ขี้เกียจเปลี่ยนชื่อว่ะเดี๋ยวคิดไม่รู้จะชื่ออะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากเป็นชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ชื่อลงไปลงมาแทนเอานี้เลยแล้วกันเอาเนี้ยแหละแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอกครับก็คิดว่าทำไปสนุกทำไปกับเพื่อนทำไปกับแฟนทำลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจอะไรมากแต่พอมันทำขึ้นมาแล้วมันในระยะเวลาประมาณสัก5 ปีที่ตั้งแต่เริ่มต้นทำคลิปก็มันก็เติบโตเราก็โอเคไหนๆก็ทุกคนก็จะเข้าใจว่าแบบผมชื่อหลงหมดพี่หลงสวัสดีครับคุณหลงอะไรเงี้ยมาเดินตลาดไหมอะไรเงี้ยโอ้วันนี้มาไกลนะครับอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมไม่ได้ชื่อหลงนะแต่ทุกคนจะเข้าใจว่าผมชื่อหลงแต่จริงๆไม่ได้ชื่อหลงครับเป็นนามปากกาเป็นนามปากกาประมาณนั้นแบบเท่นะชื่อหลงชื่อหลงทำแบบนิ้วด้วนเลยไม่นิ้วกลมนิ้วด้วนเลยก็ดีแหละแบบพอไปไหนมาไหนก็มีคนแบบแต่ต้อนรับรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแบบบางครั้งผมก็รู้สึกแบบดีใจนะผมไม่ได้รู้สึกแบบรู้สึกว่าแบบพาวหรืออะไรนะผมรู้สึกว่าผมดีใจนะการเดินตลาดเนี่ยแสดงว่าแบบการที่ผมมาที่ตลาดเนี่ยผมทำคลิปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้กับตลาดนะมันได้กับคนขายคนขายของดีผมก็ช่วยคนลากหญ้าเนาะคนแบบคนทำขายตามตลาดนัดผมชอบการไปเดินตลาดมากเขาขายดีเขาขายอะไรครับประมาณนั้นจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินตลาดนะชอบเดินตลาดนัดแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยไปแบบพวกเคลียร์แลนด์มันก็เหมือนแบบถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจเสื้อผ้ามือสองมันเหมือนของหลุดอะประมาณนั้นมันเหมือนของหลุดอะไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองเป็นเฟอร์นิเจอร์ไปอะไรก็ตามคือบางอย่างอะมันยังอยู่ในสภาพที่โอเคเลยล่ะแล้วก็ราคาหันลงมาเยอะมากโอเคมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นรุ่นล่าสุดแต่ยังไงก็ตามมันยังใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเงินที่เราจ่ายไปมันคุ้มจริงๆแล้วเสน่ห์ของการเดินตลาดมันคือคุณจะไม่สามารถคาดหวังได้เลยว่าคุณจะเจออะไรของที่จะเจอนั่นแหละมันคือเสน่ห์ที่แบบคุณสามารถหยิบมันได้คุณไม่สามารถที่จะคาดเดาเลยว่าวันนี้คุณจะไปเจอเสื้อแบบตัวนี้อ่ะแต่บางครั้งคุณเดินไปคุณอาจจะไปเจอรองเท้าหรือเข็มขัดที่คุณแบบชอบใจผมว่าเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเดินตลาดมากกว่าแต่ละตลาดมันก็มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันนะเอาจริงแล้วแต่ตลาดแต่ละภาคก็แตกต่างกันอย่างภาคเหนือก็มีความต่อนยอนนึกออกปะแบบตลาดแบบกว่าจะเปิดน้องฮ้ออย่างเงี้ยแบบ9 โมง 10 โมงยังไม่เปิดเลยแบบโอ้โหเดินไหลเพิ่งตั้งร้านกันว่าแบบภาคใต้ก็จะแบบดุดันนิดนึงก็จะแบบหาของกันแบบอีสานก็จะแบบทำลุมของไว้เยอะๆอะไรเงี้ยพ่อค้าแม่ค้าก็จะนั่งสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนั่งดูลูกค้าเข้ามาเลือกอะไรเงี้ยราคาก็ถูกๆคือแต่ละตลาดมันก็มีคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันนะเอาจริงแล้วตลาดของมือสองในประเทศไทยผมก็เรียกว่าเป็นคนหนึ่งดีกว่าที่แบบเดินตลาดมาพอสมควรก็พยายามจะไปถ้าคนอื่นเขาทัวร์ต่างประเทศผมไปทัวร์ตลาดดีกว่าทัวร์ตลาดผมรู้สึกว่าตลาดมันมีเสน่ห์ตลาดมันคือปากท้องตลาดมันคือคาแรคเตอร์มีคนหนึ่งเคยบอกผมว่าแบบถ้าคุณจะไปเที่ยวที่มันเป็นที่โลคอลของเขาให้คุณไปเที่ยวที่ตลาดต่อให้เมืองแบบจะสีวิไลขนาดไหนนะคุณลองไปดูตลาดเขาสิตลาดมันจริงนะใช่เพราะว่าผมว่าตลาดไม่ว่าจะเป็นของกินไม่ว่าจะเป็นของสดของมือสองคุณจะได้เห็นคาแรคเตอร์ของเมืองนั้นเลยเว้ยแล้วแบบผมก็รู้สึกว่าผมอินผมรู้สึกผมชอบแบบตลาดแบบจีนตลาดไต้หวันตลาดญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นแบบแตกต่างกันแต่ก็ถือว่าแบบตลาดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยดีกว่าในช่วงระยะเวลาที่ทำช่องมาตลาดมันคือคาแรคเตอร์อย่างหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าแบบไปได้ทุกวันแล้วจริงๆพี่เดินทางไปพวกตลาดนัดตลาดมือสองเนี่ยทั่วอย่างพี่ว่าในไทยเนี่ยโหช่วยเล่าในแต่ละภาคให้ฟังหน่อยว่าแบบรายละเอียดของแต่ละภาคมีตลาดที่ไหนบ้างที่น่าสนใจเผื่อแบบคนดูจะได้แบบตามรอยได้คือคุณรู้ไหมว่าตลาดแบบตลาดมันเยอะมากเลยเว้ยคือมันมีจุดใหญ่ๆมันมี
แต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยมันมีแต่ตลาดที่มันโลคอลเข้าไปลึกๆตามตำบลตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยตลาดที่ไม่มีชื่อด้วยซ้ำมันไม่มีชื่อด้วยซ้ำแล้วก็แบบกูก็ไม่รู้ด้วยกูจะไปถามใครอ่ะผมก็ต้องแบบอาศัยแบบไปถามแบบคนในท้องถิ่นแบบสมมุติผมไปตลาดอยู่แบบสระบุรีอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปถามว่าพี่ปกติพี่ขายที่ไหนอ่ะผมบอกอ๋อขายที่ตลาดตรงนี้ภาคอีสานอยู่ตรงปักช่องอะไรอย่างเงี้ยนะมีทุกวันนี้ผมก็จะต้องแบบอารมณ์แบบถามแล้วก็ไปอ่ะมันไม่มีชื่อบางครั้งมีชื่อมันเป็นชื่อแบบท้องถิ่นอ่ะเป็นชื่อข้างวัดชื่อโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็จะเป็นแบบคือตลาดแต่ละตลาดคือตลาดใหญ่ๆอย่างที่ทุกคนไปกันอะแบบพวกตลาดบัตรตลาดสังกะสีตลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นตลาดของมือสองที่มันใหญ่แต่ผมว่าตลาดที่มันเล็กลงตามตำบลตลาดที่มันโลคอลอ่ะผมก็จะพยายามแบบเสาะหาวิธีการก็คือการที่ผมไปตามหาพ่อค้าพ่อค้าก็จะแบบอยากให้มารีวิวตลาดนั้นตลาดนี้ผมก็อารมณ์แบบถามเขาแล้วก็ไปกับเขาด้วยอะไรเงี้ยแบบไปเจอเขาสมมุติวันเสาร์เจอร้านนี้วันอาทิตย์พี่ไปขายที่ไหนอ่ะอ๋อพี่ไปขายตรงนั้นแหละอ๋อโอเคได้เดี๋ยวเจอกันพี่ อะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมไปต่างจังหวัดผมก็จะใช้วิธีนั้นแหละอารมณ์แบบพอเดินตลาดมันส่วนใหญ่มันก็จะแบบวันเสาร์อาทิตย์อะเนาะไม่เช้าก็เย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่วันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยก็ใช้ผมเรียกว่าผมสนุกกับการเดินตลาดดีกว่าผมสามารถเดินตลาดโดยไม่อีดออดอะที่จะตื่นผมรู้สึกว่าผมหลงรักวิถีความเป็นตลาดวิธีการได้เห็นผู้คนได้กินของกินอร่อยตอนเช้าได้ไปคุยแข่งกับคนในอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกตามตรงว่าผมไม่ใช่พ่อค้าเนาะคือผมเป็นเหมือนช่องหนึ่งที่บอกถึงช่องหมายถึงว่าบอกถึงโลเคชั่นตลาดแต่ละที่เผื่อบางคนอยู่จังหวัดนั้นอาจจะยังไม่รู้ด้วยว่ามีตลาดแห่งนี้อยู่อะไรเงี้ยผมเป็นคนที่แบบแบบนั่นแหละช่วยประกาศบอกว่าตลาดแห่งนี้มีอะไรเงี้ยทีนี้ก่อนเราจะลงลึกไปถึงตลาดที่ต่างจังหวัดในช่วงแรกๆพี่เริ่มไงอะลงไปลงมามันเข้ามาในโลกของตลาดในโลกของมือสองได้ยังไงในทั้งที่พี่บอกว่าตอนแรกๆมันแบบไปเที่ยวต่างประเทศแล้วถ่ายรูปถ้าเรื่องนี้มันเท้าความย้อนกลับไปแบบเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเนาะมันเป็นช่วงโควิดผมก็จริงๆแล้วอ่ะคือผมมาอยู่กับของมือสองมาตั้งนานแล้วคือเริ่มตั้งแต่แบบผมเรียนมหาลัย เมื่อก่อนเพื่อนจะชอบชวนผมไปตลาดนินจาชลบุรีเพราะผมเรียนบางแสนเนาะผมก็มีความชื่นชอบของมือสองในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ลงลึกด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่รู้ว่าของมือสองอ่ะผมเล่นหมดหมายถึงว่าผมดูหมดไม่ว่าจะเป็นซิปโป้กล้องถ่ายภาพกล้องโบราณอะไรเงี้ยนาฬิกาซื้อหมดแต่ก็ตามงบอ่ะตามงบคนเรียนหนังสืออะเนาะมันก็ไม่ได้โหมีเงินเป็นถุงเป็นถังนะก็ซื้อ500เมื่อก่อนผมซื้อซิปโป้มา3 อันแล้วไปขายอยู่เว็บไทยสกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเอามาขายเสร็จก็ได้เงินมาก็ไปซื้อเอาเมื่อก่อนมันไม่มีนะแบบเพจอะไรมันไม่มีFacebookอะเนาะก็ขายตามแบบเว็บตามอะไรอย่างเงี้ยก็ขายไปก็จุดเริ่มต้นที่แบบชื่นชอบของมือสองอ่ะคือการฟุกไปเจอของชิ้นหนึ่งเว้ยผมไปเจอกล้องตัวโลลิเฟกคือรู้อย่างหนึ่งว่ากล้องตัวเนี้ยแม่งแพงมีคนเคยบอกว่ากล้องแม่งแพงเขาเรียกว่ากล้องทวินเลนก็คือกล้องแบบกล้องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีตา2 ตานะแล้วก็ส่องข้างบนเงี้ยรู้ว่ามันแพงแต่ไม่รู้ตัวไหนแพงมันจะมีตัวนึงแล้วมันก็ขึ้นต้นด้วย R นั่นแหละจำได้แค่นี้มีคนเคยบอกผมก็ไปสมัยก่อนไม่มี Google Lens นะผมก็ไปเดินตลาดนินจาตอนเช้าประมาณตี 5มั้งตี 5-6 โมงไปเดินดูเฮ้ยแม่งเจอกล้องนี้ว่ะเฮียแต่ก็ไม่มั่นใจยังไงวะได้เงินมาตอนนั้นพ่อโอนมาด้วยเท่าไหร่วะ 2,000 หรือ 3,000 นั่นแหละอาทิตย์นึงอ่ะ2 อาทิตย์อ่ะกล้องตัวนี้แม่งขาย 2,000
ถ้ากูซื้อไปกูจะกินอะไรวะเฮียไม่ กู หม กิ ด น เลยนะ หมดเลยเฮียเอาไงดีวะแต่ถ้าฟาวมันก็จบนะตอนนั้นอ่ะมันเหมือนแบบมันเหมือนอะไรไม่รู้โดนบันดาลให้ผมซื้อกล้องตัวนั้นเว้ย แล้วรู้ราคาไหมจริงๆ ไม่รู้ แต่ รู้ว่าแบบ น่จะแพง รู้ว่าประมาณแบบ1,000-2,000นั่นแหละอย่างน้อยถ้ากูซื้อมากูชนทุนอ่ะแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะฟุกเมื่อก่อนมันไม่มี Google Lens แล้วไม่ได้ส่องพ่อค้าก็ไม่รู้เขาบอกเนี่ยไปเหมาตามบ้านแถวพัทยาอะไรอย่างเงี้ยเอามาขายผมก็ตัดสินใจซื้อมาเว้ยพอซื้อมาก็มานั่งเซิร์ชกล้องแม่งราคา 40,000 ตัวเล่นเหรอ ตัวเล่นเลยโชคดีขายดิรออะไรขายลงเว็บเลยลงเว็บขายเลยเมื่อก่อนเนี่ยลงเว็บขายกล้องขายอะไรเงี้ยขายได้ประมาณ 30,000 หลุดเลย โอ้โหหลุดเลยท่วมเลยยิ้มเลยตอนนั้นแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยของพวกนี้แม่งมีมูลค่านี่หว่าเมื่อก่อนแบบซื้อกระจุกกระจิกกันนะซื้อพวกแบบอะไหล่ BMX อะไรเงี้ยก็มันก็ขายได้แบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบกำไรแบบขายซื้อ500ขาย800ซื้อ 1,000 อะไรเงี้ย อารมณ์แบบแต่อันนี้แม่งหลุดจริงว่ะเฮ้ยก็เลยคิดว่าแม่งของพวกนี้แม่งขายได้เหรอวะแม่งขายได้เป็นตัวเงินสมัยก่อนได้2-3 หมื่นนี่ไม่ขี้เหร่นะปี 1 ปี 2เนี่ยจำได้ว่าแบบได้เงินมาก้อนนึงโอ้ยชุดใหญ่เลยอะแบบดีใจว่ะแม่งกลับไปเฝ้าที่เดิมอีก อยากได้อีก อยากได้อีกเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไปเหมาตามบ้านที่พัทยาพวกแบบพวกใครก็ไม่รู้อะที่คนต่างชาตินะที่อยู่พัทยาเขาไปเหมาตามบ้านมาแต่เมื่อก่อนมันมีแหละมันหลุดแต่จริงๆอะเมื่อก่อนอะคือพ่อผมชอบเดินตลาดหลังโรงพยาบาลกลางคือจริงๆแล้วอะคือมันก็คงเป็นมันหล่อหลอมให้ตัวผมชอบเดินตลาดมั้งสมัยก่อนแบบผมจำได้เลยแบบทุกเสาร์มันจะมีตลาดหลังโรงพยาบาลกลางมันที่เรียกว่าคลองถมตอนกลางคืนเนาะผมก็จะเดินแบบเดินตามเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันปิดละก็เดินดูของเดินดูอะไรเงี้ยแต่พ่อจะไม่ได้เล่นของเก่าพ่อจะไปดูพวกอะไหล่เครื่องมือช่างอะไรเงี้ยพวกนั้นอ่ะผมก็ไปดูแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเมื่อก่อนก็มีเสื้อผ้ามีของโบราณโต๊ะไม้สักมีหมดก็นั่นแหละพอหลังจากเรียนจบก็ยังชอบเดินตลาดอยู่ก็ยังชอบเดินตลาดก็ทีนี้โกดังญี่ปุ่นมันกลับมามันเพิ่งจะเริ่มฮิตผู้ผิดมันเพิ่งจะเริ่มฮิตเราก็ไปเดินตามโกดังญี่ปุ่นเดินอะไรเงี้ยก็ชอบก็ยังชอบอยู่อ่ะจนถึงเรียนจบพอเรียนจบก็ไปทำงานเนาะก็ทำงานอยู่นั่นแหละทำงานโฆษณาทำงานโฆษณาทีนี้ก็เริ่มเห็นของเยอะขึ้นเพราะว่าทำงานโฆษณาก็เวลาเขามีไปเช่าพ็อปอะไรเงี้ยเราก็จะไปดูเมื่อก่อนปาปายาเนี่ยอยู่ตรงลาดพร้าวเนี่ยก็ไปดูของดูอะไรเงี้ยดูเขาเช่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เห็นของเห็นอะไรเงี้ยเข้าเซ็ตเข้าอะไรเงี้ยก็ไปดูก็ชอบเริ่มชอบไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้สามารถที่จะบอกได้นะว่าแบบโหอันนี้แม่งยุคอะไรอันนั้นยุคอะไรแต่เริ่มรู้แล้วว่ามันมีของมือสองอยู่มันมีแบบแล้วก็แบบดูเรื่องเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นเสื้อผ้าวินเทจนะก็เป็นแบบเสื้อผ้าใส่ให้นักแสดงอะไรเงี้ยก็ไปเดินแบบวัดสวนแก้วไปอะไรเงี้ยไปดูแบบเขาไปซื้อเสื้อแบบที่มันแบบยับขาดจริงๆอะไรเงี้ยเสื้อแบบนั่นแหละก็ไปดูกับคอสตูมด้วยอะไรเงี้ยก็เริ่มค่อยๆซึมซับซึมซับไปเรื่อยๆแล้วก็ทำงานมาสักพักนึงแหละก็ถึงเวลาที่ต้องจากลาจากที่ทำงานเพราะว่าด้วยแพชชั่นอะไรบางอย่างมันหมดไฟพอดีก็พี่คนที่ทำงานด้วยกัน10 ปีเขาก็ออกก็เลยมันถามว่าเอ้ยพี่ผมไปด้วยได้ปะอะไรผมพ่วงดูพี่ได้ไหมเขาบอกได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะทำไมจะพ่วงไม่ได้ก็ออกมาก็ทำด้วยกันนะแต่จริงๆก็ยังทำให้กับบริษัทเดิมอยู่นะแต่ในฐานะที่เป็นฟรีแลนซ์ก็ทำอยู่อีกพักนึงเลยพักใหญ่ๆทำอีกพักใหญ่ๆประมาณสัก2-3 ปี2-3 ปีแล้วก็พอทำสักพักนึงก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยแม่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเพราะงานพี่เขาแม่งทำงานกับโปรดักชันเฮาส์แบบฝรั่ง
แบบอยู่ฝรั่งแบบพูดไม่ได้อ่ะเขาถามอะไรผมตอบไม่ได้อึ้งโง่ๆแบบโอ๊ยอะไรวะพูดอะไรวะเขาบอกเขาใช้ผมแป้งไปยืนอยู่ตรงนู้นน่ะตั้งกล้องอยู่มันพูดอ่ะผมยังฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะต้องให้พี่เขาต้องจ้างทรานสเลเตอร์มาให้ผมอ่ะประกบคู่ผมว่าฝรั่งมันพูดอะไรเงี้ยก็ทำงานกับเขาจ็อบนั้นแหละเป็นโรงแรมเชนใหญ่เลยเขาถ่ายโรงแรมเชนใหญ่เลยแล้วก็ทำอยู่เขาถ่ายทั้งบาหลีอินโดนีเซียมาเลเซียถ่ายทุกที่เลยรวมถึงประเทศไทยโดยที่เขาอะบินมาแต่ตัวนะแล้วเอามาโปรดักชันที่ไทยเอาแต่โปรดักชันเราไปทำก็ทำจ็อบนั้นแหละก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ว่ะชีวิตแม่งถ้ากูยังอยู่อย่างเงี้ยแล้วสกิลกูยังเป็นแค่เนี้ยกูก็น่าจะอยู่ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวบอกพี่ว่าเดี๋ยวจะไปขอเบรกสักเดือนนึงไปลองเที่ยวดูจะไปเที่ยวช่วงนั้นนะแบบเมื่อประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วแม่งคนแม่งอยากจะไปรถไฟทรานไซบีเรียใช่ไหมมันกำลังดังเลยโอ้ยเฮียอยากไปชิบหายเลยกำเงินไว้ก้อนนึงอยากไปแน่เลยว่ะคิดมั่นใจถ้ากูไปสัก15 วันเงินกูก็หมดนี่ว่ะกูก็ต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิมกูจะไปทำไมวะแบบไปแล้วกูก็ไม่ได้อะไรอ่ะก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องไปเรียนหนังสือพี่ไปเรียนอะไรครับไปเรียนภาษาอังกฤษเลยไปเรียนภาษาอังกฤษตอนนั้นน่ะเข้าเอเจนซี่เข้าไปสมัครเอเจนซี่บอกว่านี่จะไปทำอะไรบอกจะไปเรียนหนังสือเหรออายุ30แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยบอกครับผมอยากไปลองเรียนดูอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วอยากไปที่ไหนโอ้ยตอนนั้นแบบไม่รู้เรื่องเลยว่ะจะอังกฤษเหรอวะหรือว่าจะนิวซีแลนด์หรือว่าจะฟิลิปปินส์หรือจะอินเดียดีวะกำลังคิดเยอะเลยแต่กูจำได้ว่าไอ้โปรดักชันเฮาส์ไอ้ที่จ้างกูเนี่ยที่ครั้งที่แล้วมันมาจากออสเตรเลียกูก็เลยบอกว่าไปออสเตรเลียดีกว่าก็เลยตัดสินใจไปออสเตรเลียกันแล้วเขาบอกว่าไปเมืองไหนอยากไปเมืองไหนเฮ้ยกูก็ไม่รู้ว่าที่ไหนวะเขาบอกว่ามันมีซิดนีย์กับเมลเบิร์นแล้วก็มีบิชเบนคิดในใจนะซิดนีย์แม่งน่าจะเคยได้ยินชื่ออยู่แต่บิชเบนไม่เคยได้ยินเลยว่ะแต่เมลเบิร์นนี่ก็ดูเท่ดีว่ะไปเมลเบิร์นดีกว่าทั้งที่ไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยอันนี้คือแบบไม่รู้เลยไม่เคยรู้เลยรู้เดียวว่าเขาบอกไปเมลเบิร์นผมขอไปเมลเบิร์นครับก็เอเจนต์ก็กางหนังสือมาให้ดูว่าจะไปกี่เดือนเนี่ยผมมีเงินก้อนเท่านี้ผมอยู่ได้กี่เดือนเอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนั้นเท่าไหร่พี่ประมาณ107,000มั้ง106,700เพราะว่าจำได้ว่าถ้าจะไปทันไซบีเรียก็เงินก็ประมาณนี้แหละแต่กูก็มีอยู่เท่านี้แต่คือเท่านี้คือหมดแล้วนะไม่ได้เลยนะก็คือหมายถึงว่าไม่มีกินอ่ะต้องไปทำงานอ่ะคือมึงจ่ายเงินปึ้งเนี่ยวันแรกที่มึงบินลงเนี่ยมึงต้องไปทำงานเลยเพราะว่ามึงต้องได้กินอ่ะมึงต้องกินอ่ะก็ต้องยอมอ่ะแต่ช่วงที่พิททำวีซ่าครั้งแรกแม่งไม่ผ่านโอ้โหเฮียใจแม่งเป๋เลยอ่ะจำได้ว่าแบบสถานทูตแม่งบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วอ่ะแบบไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบมีเอเจนต์ด้วยนะเอเจนต์ก็เลยบอกว่าคุณน่ะต้องไปที่บริษัทเดิมไปขอหนังสือรับรองว่าคุณกลับเรียนจบมาน่ะคุณต้องกลับไปทำงานที่เขาโดยที่เป็นแบบเป็นพาร์ทจ็อบเป็นอะไรก็ได้อ่ะผมก็ต้องไปขอหนังสือแล้วก็เอาหนังสือไปยื่นใหม่วีซ่าถึงจะผ่านแล้วก็ต้องเลือกโรงเรียนที่แบบเกรดดีด้วยพออายุเยอะไปโอ้โหวันแรกแม่งเฮียแม่งสรุปได้ไปไหมไปดิ โอ้โหหลังจากนี้แหละนรกเลยอ่ะนี่แม่งคือชีวิตเลยอ่ะแม่งคือชีวิตแม่งเกิดมาอยู่ในไม่ได้บอกว่าอยู่ในกรงทองอ่ะแต่รู้ว่าแม่งทุกอย่างแม่งอยู่ในความสบายที่เรารับได้มาตลอดในชีวิตอ่ะแต่อันเนี้ยแม่งจะเข้าเริ่มหนังชีวิตจริงๆละพี่ไปที่ไหนสรุปไปเมลเบิร์นใช่ไปเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ก็ลงไปปุ๊บจำได้เลยไปโรงเรียนอยู่ในเมืองเลยอยู่ในเมืองก็เขาต้องไปวัดภาษา
พอเราเรียนภาษาใช่ไหมเราก็ไปวัดภาษาเลยวัดว่าเราอยู่เกรดไหนอารมณ์เหมือนแบบอยู่ประถมอนุบาลอะไรเงี้ยกูไปเทสเลยสรุปแล้วกูอยู่อนุบาล โอเคกูก็ไปเลยไปสักพักหนึ่งก็ไปเทสกันใช่ไหมแล้วก็ในห้องเรียนมันก็มีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีโคลัมเบียอะไรอย่างเงี้ยมาเรียนกันแต่ตอนนั้นก็คือรู้แหละว่ามึงอยู่ห้องเดียวกับกูนั่นแหละก็เลยมันกูถามว่าhow are you เขาบอก20 years old กูบอกเอาสบายแล้วอะไรเงี้ยสบายแล้ว how are you ใช่ป่ะ20 years old สบายกูแล้วไอ้เหี้ยเลเวลเดียวกูเลเวลเดียวกูเลยกูยิ้มเลยโอเคไอ้สัสถ้าอย่างงี้กูอยู่กับมึงได้แล้วก็เริ่มเรียนหนังสือไปพอเริ่มเรียนหนังสือไปก็ต้องทำงานเนี่ยมันต้องทำงานเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราต้องมีค่าหอเนาะก็ช่วงแรกก็อยู่ห้องในเมืองอยู่ในห้องในเมืองมันก็คือในห้องในเมืองมันจะเป็นเหมือนห้องสตูดิโอห้องนึงนะเล็กๆแต่เขาก็จะแบ่งว่า1ห้องนอนก็จะนอน2คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกคนนึงก็นอนอยู่ห้อง living room ก็เหมือนแบบห้องรับแขกแล้วก็เอาม่านกั้นเหมือนม่านโรงพยาบาลกั้นเนี่ยแล้วก็นอนก็วันแรกไปดูก่อนก็มีบอกพี่มาลองดูว่าพี่นอนได้ไหม5 ทุ่มพวกแม่งกลับมาจากทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกนักเรียนมันไม่ได้ภาษาเนาะก็ต้องไปทำล้างจานทำอะไรอย่างเงี้ยก็หั่นผักเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็ทำกัน5 ทุ่มกลับมาโอ้โหแม่งมานั่งต้มมาม่ากินกันมานั่งคุยกันเล่นไพ่กันแล้วกูต้องเรียนหนังสือตอนเช้ามันไม่ได้ดิมันไม่ได้เพราะว่าถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยก็คือโอ้ตื่นเช้ามากูแบงค์ตายห่าเลยนะกูไม่อายุเยอะแล้วด้วยก็เลยตัดสินใจว่าต้องไปอยู่ที่เงียบๆหน่อยวะจะไม่อยู่บ้านคนไทยละตัดสินใจว่าอยากจะไปอยู่กับบ้านใครก็ได้ที่แบบที่ไม่ใช่มีแต่คนไทยเอางี้ดีกว่าก็ไปเซิร์ชเว็บปุ๊บนู่นได้อยู่นอกเมืองมันเป็นห้องแบบห้องเล็กๆห้องเล็กๆห้องแบบประมาณแบบกว้าง2 เมตรครึ่งยาว4 เมตรมันเป็นเหมือนห้องเก็บจักรยานเขาไปขอเขาเช่ามันเป็นแบบเหมือนเขาเอาเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนที่เก็บของห้องเก็บของแต่ไปขอเช่าเขาอยู่เพราะว่าเงินเราน้อยวีคนึงมันประมาณ100กว่าดอล100ก็ประมาณ2,000 กว่าบาท2,000 กว่าบาทก็ไปอยู่ก็นอนอยู่นอกเมืองเดินทางไกลไหมก็ชั่วโมงนึงแต่สบายใจนอนคนเดียวสบายใจเพราะว่ารูเมทเฮาส์เมทเป็นคนโคลัมเบียคนสเปนคนโคลัมเบียแล้วก็คนญี่ปุ่นเขาแชร์กันเหมือนกันแต่เขาก็จะมีห้องของเขาในห้องเขาก็จะใหญ่นิดนึงบางคนเขาก็อยู่กับแฟนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบางคนก็เรียนป.ตรีบางคนก็เรียนแบบดิโพมาเรียนปวชปวสอะไรประมาณเนี้ยแต่เราแบบเป็นนักเรียนเราก็ไปอยู่กับเขาก็ภาษาก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราเพิ่งลงก็แต่ต้องทำไงได้เราใจแม่งสู้แล้วก็ต้องไปก็จะหวนกลับไม่ได้แล้วเพราะมึงซื้อคอร์สมาตั้ง 9 เดือนแล้วเลยโอ้ก็8-9 เดือนไม่รู้ว่าประมาณนั้นก็ต้องอยู่ให้ได้จำวันแรกเลยพอไปถึงห้องน้ำตาไหลเลยชีวิตแม่งมันใช่เหรอวะมันไม่ใช่มันใช่เวลาเหรอวะถ้ากูมาสัก23กูอาจจะแบบตั้งท่าได้ดีนะกูมา30มันใช่เหรอวะแต่ละคนแบบโหกูวันแรกลืมบอกไปวันแรกที่ผมวันแรกที่ผมไปทำงานเขาใช้ผมไปล้างห้องน้ำในห้องครัวโอ้โหล้างจานหั่นผักชีวิตแม่งไม่เคยถูกจับมีดมาก่อนก็ต้องจับวันนั้นแหละล้างจานน้ำแม่งก็ร้อนชิบเป่งเลยล้างโอ้โหน้ำโคตรร้อนเลยกว่าจะแดกเสร็จต้องไปแบกจานมาวางเอาน้ำร้อนเทใส่ล้างน้ำร้อนเทก็ล้างแล้วก็โยนใส่เครื่องพอโยนใส่เครื่องเสร็จจึงหยิบจานมาเช็ดเรียงเสร็จแล้วก็ต้องหั่นผักต้มหมูเตรียมอะไรกลับมานอนร้องไห้แบบโหชีวิตทำไมแม่งโหดมากเลยวะ
แล้วก็เลยโทรไปหาแฟนบอกแฟนว่าช่วยดูเอกสารให้หน่อยได้ไหมว่าเรียนจบวันไหนสมมุติว่าเรียนจบ29ใช่ไหมวันที่30กูกลับเลย ก็เลยจองตั๋วกลับแม่งเลยตั้งแต่วันแรกที่ผมไปอยู่ที่นะครับที่อยู่เมลเบิร์นอ่ะก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆก็เรียนหนังสือไปก็ทำงานอยู่ในร้านไทยนั่นแหละทำงานอยู่ในร้านไทยอยู่สักพักนึงใหญ่ๆเลยแม่งเริ่มไม่ใช่ละชีวิตแม่งเริ่มชีวิตกูแม่งไม่อินพูฟเลยวะแม่งแบบแม่งไม่เก่งเลยว่ะภาษาแม่งอยู่แต่ในนี้แต่ภาษากูก็ไม่ได้ดีไงกูก็ยังเรียนแบบ elementary อยู่อ่ะก็ไม่รู้จะไปยังไงวะถ้าจะไปทำร้านฝรั่งก็ต้องเอาแม่งภาษาอีกจะไปทำอาชีพอะไรดีว่าที่กูไม่ต้องใช้ภาษาเยอะและได้ออกไปข้างนอกผมก็เลยช่วงนั้นเมลเบิร์นแม่งมีอาชีพ Uber ปั่นจักรยานส่งอาหารผมหาเซิร์ชเลยซื้อเช่าจักรยานซื้อจักรยานไฟฟ้าแต่มันสมัยก่อนจักรยานไฟฟ้ามันเป็นแบบเก่าๆคันนึงอ่ะมันก็จะเป็นแบบซื้อจักรยานไฟฟ้าผมก็ซื้อจักรยานไฟฟ้ามาแล้วก็หิ้วกระเป๋า Uber ผมมีรูปด้วยนะเดี๋ยวผมมาส่งให้คือผมก็หิ้วกระเป๋า Uber ปั่นส่งอาหารผมจำได้ว่าผมคำนวณละถ้าผมทำร้านไทยเนี่ย2 วันเนี่ยผมได้ค่าที่พักผมทำได้ค่าที่พักแถมผมมีกับข้าวอ่ะที่ทำเอากลับบ้านอ่ะผมทำเยอะเลยนะทำแบบ2 ตั้งเงี้ยเอาเก็บไว้กินได้อาทิตย์นึงแสดงว่าถ้าเราทำร้านไทยล้างจานเนี่ยกับพันผักเนี่ยผมจะต้องทำ2 วันเพื่อจ่ายค่าห้องแต่ค่ากินเนี่ยมึงต้องขยันปั่นจักรยานเอานะผมเลือกอาชีพปั่นจักรยานเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ภาษาเยอะมึงกดตามแอปเลยกดติ้งผมก็ไปรับของกดติ้งก็ขับปื๊ดไปปั่นต๊อกไปนะแต่เราลืมคิดไปว่าอากาศแม่งหนาว แล้ววันหนึ่งแม่งปั่น80 โลอ่ะ80 โล90 โลอ่ะปั่นแม่งน้ำมูกเนี่ยลามอย่างนี้แหละเป็นแว่นเลยลามแล้วว่าปั่นเสร็จปุ๊บคือแม่งสนุกอ่ะแต่มันดีนะมันดีมันแบบได้แบบได้เห็นน่ะได้เห็นเมืองโหเมืองนอกมันเป็นอย่างนี้เหรอวะไฟแดงมันเป็นอย่างนั้นเหรอวะปั่นแม่งโดนตำรวจจับอย่างเงี้ยโดนไหมโดนเคยโดนด้วยเหรอเคยโดนเพราะว่าเราไม่รู้ไอ้ความเราก็แบบเห็นดึกแล้วอะ3-4 ทุ่มแล้วก็ใครไปรู้อะทางม้าลายกูก็ปั่นแม่งไปเลยที่ไหนได้เขาต้องลงจากทางม้าลายแล้วเข็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบปั่นบนทางเท้าอะไรก็ว่าไปมันดึกแล้วอะตำรวจแม่งที่ไหนได้แม่งเจอกูก็ปั่นไปขึ้นสะพานจำได้เลยสะพานแม่งสูงเหมือนอารมณ์แบบสะพานพระนั่งเกล้าอ่ะกูปั่นขากูยิกเลยเยี่ยมรถตำรวจแม่งกดหวอมาฟ้ากูก็คิดในใจมึงต้องคันอื่นแน่แล้วแบบใครแซงได้เลยเฮ้ยเฮียสักพักแม่งไล่กูอ่ะแม่งไม่แซงด้วยนะแล้วมันก็กดแล้วมันก็พูดอะไรไม่รู้พูดอะไรกูไม่รู้อย่างเดียวว่ามันพูดใส่วอแต่กูฟังไม่รู้เรื่องไงสักพักนึงแม่งขับมาเบียดคู่เลยแล้วมันโบกก็จอดโอ้โหทีเนี้ยแม่งซัดกูยับเลยอ่ะแม่งพูดวูบกูฟังไม่รู้เรื่องกูก็ยิ้มเหมือนกูจำได้แม่งบอกว่าแก๊สอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะเหมือนตอนตีคู่อ่ะแก๊สกูว่าแก๊สเหี้ยอะไรวะก๊าซคือเอาจักรยานขึ้นบนหญ้าเพราะว่ามันเป็นเหมือนริมถนนกูว่าโอ้โหฟังไม่รู้เรื่องมันก็คงแบบงงอ่ะว่าแบบมึงกูพูดที่อะไรมึงไม่ตอบเลยกูเลยวะอะไรเงี้ยก็สรุปก็จดอะไรก็ว่าไปนี่ก็เหมือนจะเสียค่าปรับแต่คงตำรวจคงแบบไม่ได้ส่งอ่ะเหมือนมึงกูเพิ่งปั่นได้2 วันเองนะอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นอ่ะก็โชคดีไปก็เลยรู้ว่ากฎหมายมันเป็นแบบนี้ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่พักนึงว่ะแบบเนี่ยใช้ประมาณ8 เดือนเลยอ่ะ8-9 เดือนที่อยู่ก็คือทำงานครัวไทยแต่สิ่งที่ทำให้ผมที่บอกว่าเมลเบิร์นแม่งสอนผมคือคุณรู้ป่ะทุกวันเสาร์และอาทิตย์อ่ะของทุกอาทิตย์ตลอด8 เดือน 9 เดือนที่ผ่านมาผมแม่งไปแต่ตลาดของมือสองที่เมลเบิร์นเหรอถูกต้องตลาดของมือสองแม่งมีอยู่ที่เดียวด้วยแม่งมีอยู่ที่เดียวด้วยนะมันชื่อตลาดว่า Camberwell Market ตลาดอันเนี้ยผมแม่งไปทุกอาทิตย์
ผมเห็นของร้านเดิมทุกอาทิตย์ดูของเดิมทุกอาทิตย์แต่ผมรู้สึกว่าผมจะโลมใจมากเลยผมรู้สึกว่านี่แม่งคือสิ่งที่ผมหิวใจผมอะผมไม่สามารถที่จะไปซิดนีย์ผมไม่สามารถที่จะไปทะเลผมไม่สามารถที่จะไปกินของอร่อยได้เพราะผมไม่มีเงินสิ่งหนึ่งที่ผมไปได้คือตลาดไปไม่ได้ซื้อนะไปเดินเล่นเพื่อจะไปดูไปเดินตอนเช้ากลับมาบ่าย2บ่าย3เข้าห้องครัวเตรียมผักผัดนอน5 ทุ่มนอนตื่นเช้ามาไปเรียนหนังสือเป็นอย่างเงี้ยชีวิตแม่งเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆตลาดของมือสองที่นั่นแม่งแบบผมรู้สึกว่าแม่งเป็นสิ่งที่มันหิวใจผมอ่ะผมจะแบบก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีเพื่อนพอมีเพื่อนที่อยู่ที่นั่นอ่ะก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในคลาสอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะ represent ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมึงรู้เปล่าที่นี่มันมีตลาดของมือสองนะมึงเคยไปเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยเหมือนบ้านมึงเลยเนี่ยเหมือนตลาดโตเกียวฟรีมาร์เก็ตเลยอะไรเงี้ยก็จะแบบอะไรประมาณนั้นอ่ะแบบลองไปเดินดูไหมอะไรเงี้ยก็จะเชิญแบบชวนเพื่อนในคลาสไปเดินเล่นกันจริงๆมันก็คือแบบตลาดเหมือนตลาดสังกะสีอ่ะที่มันแบบมีของมือสองมีของมือหนึ่งมีงานคราฟต์มีนู่นมีนี่มีนั่นอ่ะแต่สิ่งที่มันต่างคืออากาศคือบ้านเรามันร้อนไงแต่บ้านเขาอากาศมันดีไงไว้มันดีคนจูงหมาไปอะไรอย่างเงี้ยเปิดท้ายรถมาเอาของไว้ท้ายรถของวางกับพื้นบ้านจะย้ายบ้านจะกลับประเทศกูไปเช่าล็อกเอาของมาเทอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบสนุกอย่างเงี้ยก็คือตลาดต่างประเทศอ่ะมันมีเสน่ห์ผมรู้สึกว่าของที่ผมเห็นนะมันต่างจากที่ผมเจอเนาะแบบอะไรที่เราไม่เจออ่ะแม่งก็จะเจอแบบฝรั่งแม่งเล่นหินฝรั่งแม่งเล่นเล่นสแตมป์เล่นเหรียญกระสาบอะไรอย่างเงี้ยคือบ้านเราจริงๆก็เล่นแหละแต่เราก็อาจจะแบบไม่ได้ไปเจอเขาไม่ถึงอ่ะแต่อยู่นู่นแม่งโหแม่งเล่นรูปถ่ายเล่นอะไรวะโปสเตอร์เก่าเล่นเยอะแยะไปหมดอะจิปาถะเล่นเยอะเราก็เลยแบบเก็บเกี่ยวแบบเดินเพราะเราเดิน8 เดือนนะเนาะในตลาดอะ เดินทุกวันอะเดินจับแล้วจับอีกไอ้กล้องตัวนี้กูจับแล้วจับอีกกูจับ8 เดือนอะกูไม่ซื้อได้ดีว่ากูไม่มีเงินอะเลยบอกว่าขายไม่ออกเหมือนกันแต่กูก็แบบก็กูทำไงได้อะเพราะผมซื้อไป$200สมมตินะซื้อเมื่อ$200ก็ตอนนี้มัน4-5ก็จริงๆมันก็ไม่ได้แพงมากแต่กูเก็บไว้กินดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีกินอ่ะเพราะว่าเพราะผมช่วงที่ผมไปอ่ะอากาศแม่งหนาวเนาะมันเป็นช่วงที่ทำเงินได้ดีเพราะว่าคนอากาศหนาวคนแม่งไม่ออกจากห้องคนไม่ออกจากห้องอ่ะก็เขาก็จะสั่งอาหารผมอ่ะบ้านผมอ่ะสมมตินะอารมณ์เหมือนอยู่ตรงประมาณเมกะบางนาผมเคยปั่นหลุดไปถึงทองหล่อเพราะว่าผมปล่อยตัวเองไปอ่ะเพราะว่าครั้งแรกที่ผมปั่นจักรยานเนี่ยผมไม่ได้ดูไงว่าแบบผมไม่รู้นะว่าไอแอปทุกวันนี้มันเป็นแบบไหนอ่ะแต่สมัยก่อนที่ Uber อ่ะคือถ้าคุณสมมติว่าคุณอยู่ตรงเนี้ยคุณออเดอร์แม่งเด้งเข้ามาผมปั่นไปอีก5 โลเพื่อไปรับออเดอร์อ่ะแล้วผมไปส่งอีก6 กิโลสมมตินะแล้วผมก็ยังเปิดแอปจริงอยู่อ่ะมันก็อาจจะต่อจากตรงนั้นอ่ะไปรับอีกที่นึงแล้วแม่งก็หลุดไปเรื่อยๆอ่ะประมาณแบบเคยปั่นแบบหลุดไปประมาณเกือบ30กิโลได้อ่ะไกลมากจำได้เลยว่าไกลรถแบตหมดต้องเอาจักรยานขึ้นแทมขึ้นรถไฟอ่ะกลับเพราะว่าแบตมันหมดปั่นไม่ได้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าไม่ได้ว่ะวันหลังถ้าเราปั่นใช่ไหมเราต้องอยู่ร้านใดร้านหนึ่งปั่นไปก่อนส่งอาหารปุ๊บใช่ป่ะกลับมาที่เดิมแล้วค่อยเปิดแอปใหม่ปั่นไว้ปุ๊บกลับมาที่เดิมเราต้องแบบวางแผนเพราะว่าเราจะปั่นอย่างนั้นแล้วหลุดเข้าเมืองไปไม่ได้เหมือนแบบหลุดไปเลยอ่ะแล้วก็กลับไม่ได้อีกเราเคยปั่นถึงแบบเที่ยงคืนตี 1อย่างเงี้ยรถไฟไม่มีอ่ะรถไฟไม่มีก็ไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะก็เอาจักรยานอ่ะผูกหน้าโรงเรียนเลยจอดหน้าโรงเรียนอ่ะแล้วก็เอาเชือกล็อกอ่ะแล้วเดินกลับอ่ะเพราะว่าจักรยานไฟฟ้าแม่งหนักมันหนักเข็นกลับไม่ได้
ก็จอดนั่งหน้าโรงเรียนแล้วก็เดินกลับประมาณ 7-8 โลอ่ะประมาณตีหนึ่งเพราะว่าแท็กซี่ก็ไม่มีตังค์นั่งก็ต้องเดินเอาอะเดินจนถึงประมาณตีสองตีหนึ่งตีสองอะก็นอนตื่นเช้ามาก็นั่งรถไฟมาเอาจักรยานแล้วค่อยเอาจักรยานขึ้นรถไฟไปนั่นแหละแล้วก็พอย้อนกลับมาเรื่องตลาดใช่ไหมก็ผมก็เดินอยู่ 8-9 เดือนเนาะแล้วช่วงประมาณ 8-9 เดือนที่ผมวางแผนแล้วที่ผมต้องกลับอะผมก็มีความใฝ่ฝันว่าผมอยากจะมีบูธเพราะผมอยากเอาของขายเพราะว่ากูเอากลับมาทั้งหมดไม่ได้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยขายที่นู่นเหรอใช่ขายนู่นเลยโอ้โหทำไมจะขายไม่ได้ล่ะเพราะว่าเราก็เลยให้น้องอ่ะไปจองบูธไปจองบูธแล้วก็เปิดท้ายขายของกันเอาของแบบพวกกระติกน้ำเอาเสื้อผ้าเอาหมวกเอาอะไรของจากไทยด้วยแหละไปขายอะไรเงี้ยไปขายก็ขายได้อะก็ขายได้ดีด้วยก็ไม่ได้แย่อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เปิดยาวเปิดแบบวีค2 วีคอะไรเงี้ยก็ขายของเคลียร์ของกลับแล้วก็จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มชื่นชอบตลาดอะมากๆอะก็ตอนนี้แหละตอนที่ได้ไปแบบไปเป็นส่วนหนึ่งจริงๆใช่เพราะว่าชีวิตคนหนึ่งอะแบบผมกำลังจะบอกว่าแบบผมไปเรียนต่อให้ผมไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศจริงอะคุณโอเปร่าเฮาส์อะที่แม่งเป็นที่ซิดนีย์อะที่ผมเห็นแต่ในรูปอะผมก็ได้เห็นแต่ในรูปเหมือนคุณอะทั้งที่ผมไปอยู่แค่แบบแม่งเกินแค่นิดเดียวอะแต่ผมไปไม่ได้เพราะผมแม่งก็ยังเป็นเหมือนตาบาปอยู่ในใจนะว่าแบบทำไมกูอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมกูไม่ไปวะแบบแต่ก็เข้าใจนะตอนนั้นด้วยเพราะมึงไปไม่ได้หรอกมึงต้องทำงานดิถ้ามึงไม่ทำงานเอาไหนกินนะแล้วไม่ใช่แล้วทำงานในครัวมันไม่ใช่ว่ามึงอีกเดือนหน้าผมขอหยุดวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยมันไม่สามารถหยุดได้เพราะไม่มีใครมาแทนตำแหน่งตรงนั้นการที่คุณจะหยุดตรงนั้นนะคือการที่คุณบอกว่าคุณต้องแบบหนักจริงๆอ่ะครอบครัวคุณต้องกลับไปบ้านเพื่อจะอะไรก็ว่าไปอ่ะกลับไปต่างประเทศกลับไปไทยอะไรเงี้ยอย่างนั้นเขาจึงจะให้แต่การที่คุณจะพักแบบเสาร์อาทิตย์มันไม่มีทางที่จะหยุดได้เลยเพราะว่าทุกตำแหน่งมีหน้าที่ของเขาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาใครมาแทนได้ผมก็เลยจำเป็นจะต้องไม่ได้ไปเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์กูก็ต้องเรียนหนังสือการไม่ได้ปั่นจักรยานก็แสดงว่าไม่มีกินนึกออกปะมันก็พอเข้าใจได้แหละมันก็นั่นแหละทุกอย่างมันก็สั่งสอนผมมาจนถึงแบบทุกวันนี้ว่าตัวเองมันชอบเดินตลาดพอกลับมาสักพักนึงกลับมาที่ไทยเนี่ยแหละมันเป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยของการทำช่องเว้ยคือหลังจากผมกลับมาเนาะผมเจอโควิดพอดีแป๊บเดียวเองอะแบบไม่รู้แล้วแหละว่ากำลังจะมาเพราะว่าได้ข่าวว่าเขาจะมีโควิดแต่ก็ได้ยินว่ามันเป็นแบบเหมือนไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้สนใจอะไรก็กลับมาแต่ตอนนั้นมันตรงแผนเราพอดีไงแล้วก็กลับมาพวกนั้นก็ยังไม่ได้กลับกันนะผมก็กลับมาก่อนพอกลับมาก็ถามทำงานทำเงินอะไรเงี้ยกับพี่ที่คนเดิมอ่ะที่ลาออกมาพร้อมกันอ่ะที่ไปขอใบเขาอะขอใบเขานั่นแหละก็ไปทำกับพี่ที่ถามเขาว่าเนี่ยผมขอออกไปกับพี่อ่ะพี่งานให้ผมทำไหมกูกลับไปทีนี้กูเริ่มมีสกิลแล้วดิทำไมเขาจะไม่รับกูหรอวะโถเอ้ยรับดิรออะไรก็ทำอยู่กับเขาเราพองอมแงมได้อ่ะแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้โปอะไรขนาดนั้นนะก็พูดพอรู้เรื่องเอางี้ดีกว่ารู้เรื่องกว่าเดิมเยอะก็ไปทำอยู่กับเขาทีนี้ก็ทำงานแคสติ้งโอ้โหทีนี้แม่งก็เรียกว่าแบบเจริญรุ่งเรืองเลยดีกว่าแบบดีเลยพี่เขาก็โอ้ดีว่ะก๊อฟแม่งทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยถ่ายได้สื่อสารได้คุยกันสามารถแบบดูแลลูกค้าได้อีกก็ดีก็ทำไปสักพักนึงไม่นานเลย3-4 เดือน5 เดือนไม่ถึงครึ่งปีไม่ถึงครึ่งปีแม่งปิดประเทศโอ้โหอันเนี้ยชีวิตแม่งนรกเลยผมทำงานแคสติ้งผมพึ่งแบบ
ที่ import จากต่างประเทศไม่มีแบบมาผมจะแคสใครอ่ะเท่ากับไม่มีงานถูกต้องแล้วต้องทำไงอ่ะเขาใช้วิธีการถ่ายรูปส่งอีเมลส่งไลน์ส่งอะไรก็ว่าไปอ่ะเพื่ออัปเดตหน้าชอบไม่ชอบถ่ายทำวิดีโอตัวอย่างมากินแบบนี้ถือแพ็คแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ่ายมาทำเป็นเหมือนวิดีโอตัวอย่างแล้วส่งให้เขาแล้วให้เขาถ่ายจากต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนู่นนี่นั่นวิธีการแคสติ้งมันเลยเปลี่ยนไปก็ไม่มีงานทำจนถึงหมดโควิดก็ไม่มีนะโควิดก็ไม่มีงานทำเลยก็ตอนนั้นว่างเลยอะว่างแบบเรียกว่าแบบไม่มีผมว่าช่วงโควิดมันคงแบบสอนหลายๆคนแหละเนาะสอนหลายๆคนผมก็ไม่มีงานก็ผมได้ยินเมื่อประมาณตอนประมาณสัก6 ปี7 ปีที่แล้วอ่ะเคยตอนที่ผมอยู่ออสเนาะช่วงนั้นอะเหมือนริวกำลังมาเขาบอกว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่นโซเชียลเขาบอกว่าเนี่ยคุณรู้ป่าวว่าเดี๋ยวทุกอย่างวิดีโอไม่จะเป็นแนวตั้งหมดละเขาบอกบ้ามันจะเป็นไปได้หรอตอนนั้น YouTube มันยังไม่มีอะไรพวกนี้นะยังไม่มีแบบTikTok อะไรเงี้ย Facebook ไม่มีจะบ้าหรอมันจะเป็นไปได้หรอวะวิดีโอแนวตั้งอ่ะตอนนั้นอ่ะกูเรียนวิดีโอแนวนอนมาจะเอาได้ไงวะเฮียจะเอากล้องตั้งงี้เหรอถ่ายงี้เหรอบ้าประหลาดกล้องไม่ได้ออกแบบมาอย่างนั้นกูยังแบบแอนตี้อยู่ไงแต่เคยได้ยินก็พอเรากลับมาช่วงนั้นก็เลยเราจะทำอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตกงานด้วยพี่โชคดีพี่แม่งเหมือนเอ็นดูผมอะเขาบอกว่าเฮ้ยก๊อฟเนี่ยมีบริษัททำเล็บอะไม่ใช่บริษัทเป็นร้านทำเล็บที่สิงคโปร์อะเขาอยากทำวิดีโอเป็นแนวตั้งอะทำรีวให้เขาเอาเป็นรายเดือนตัดแบบ10-20 คลิปต่อเดือนนะสมมตินะผมก็จำไม่ได้ว่าปริมาณเท่าไหร่โอ้โหทำได้ดิกระจอกเลยเพราะว่าอันนี้ง่ายผมทำประจำอยู่แล้วตัดต่อส่งคลิปมาเลยเขาถามบอกว่าขอดูพอร์ตหน่อยไม่มี พอร์ตอะไรอ่ะบ้าเปล่ามีไหนแนวนอนอ่ะส่งไปให้เขาไม่มีเอาแนวตั้งอ่ะมีไหมแนวตั้งที่ตัดอ่ะมีไหมไม่มีไม่เคยตัดแต่ตัดได้นะเอามาลองให้ตัดก่อนได้ทำไมตัดไม่ได้อ๋อไม่มีเหรอโอเคเดี๋ยวติดต่อไปแล้วกันเฮ้ยเขาขอดูพอร์ตเราเพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่สนใจผมเพิ่งรู้ว่าการตัดช็อตคลิปอะคือแต่ละแพลตฟอร์มแม่งก็จะมีวินาทีของแต่ละแพลตฟอร์มใช่ปะคือเขาอยากดูการตัดการใส่แบบคำหรืออะไรพวกเนี้ยใส่เพลงใส่เทคใส่อะไรพวกเนี้ยว่าตัดกระชับไหมตัดอะไรอย่างเงี้ยเขาดูพอร์ตไงเพราะว่าอันนี้เขาจะจ้างเหมือนเป็นรูทีนเรานะเพราะว่าจ้างเป็นเดือนอะเขาก็ต้องแบบเช็คพอร์ตเราเราก็ไม่ได้งานดิแล้วทำไงอะก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราต้องมีพอร์ตสิวะถ้าเราจะทำอะผมก็เริ่มแล้วทำพอร์ตก็เลยปรึกษาแฟนว่าเดี๋ยวลองทำช่องดีกว่าเล่นๆทำเป็นพอร์ตจะทำอะไรวะก็เลยก็คิดอยู่ไปเที่ยวถ่ายตัดแม่งเที่ยวแม่งก็ไม่ได้เที่ยวทุกอาทิตย์อ่ะมันจะไปตัดยังไงว่าเดือนปีนึงได้เที่ยวครั้งนึงญี่ปุ่นเงี้ยปีนึงจะได้เที่ยวปักช่องนะครั้งนึงไม่ได้เที่ยวอ่ะก็ตัดอะไรเฮ้ยลองหาที่สิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะสามารถทำได้ทุกวันอะไรตลาดดิไปเดินตลาดไปลองเดินตลาดดูก็เลยทำคลิปตลาดนัดสังกะสีคลิปแรกเป็นอะไรพี่คลิปแรกน่าจะเป็นพาไปทัวร์โกดังนะพาไปดูโกดังของมือสองใกล้บ้านอะไรประมาณเนี้ยแต่เป็นโกดังแบบโกดังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวๆบ้านอะไรเงี้ยโหคนดูแม่งเยอะว่ะเฮ้ยมันมีคนดูด้วยเหรอวะผมก็เริ่มทำคลิปแบบถ่ายแม่งแต่โกดังเดิมๆอ่ะแต่เปลี่ยนใหม่นะเอานี้เดี๋ยวพายายไปด้วย พายายไปด้วยมีแบบพายายไปเลือกดูของที่โกดังอ่ะ แล้วก็โกดังเดิมนะแต่ก็พายายไปดูอะไรอย่างเงี้ยก็ยายไปดูที่ยายจะซื้ออะไรวะโอ้โหหยิบหม้อหยิบกระทะหยิบตะหลิวหยิบอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมาโอ้คนดูเยอะ
ก็ไปทำตลาดของมือสองแรกๆคนดูเท่าไหร่พี่โอ้เยอะละเป็นหมื่นอะเป็นหมื่นคนเป็นหมื่นอะก็เรียกว่าแบบถ้าแอปดำเนี่ยก็แสนกว่าภายใน1 ปีอะไม่ถึง1 ปีด้วยประมาณ 7-8 เดือนอะจำได้อะแสนกว่าเร็ว follow เร็วก็ตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทันทำเป็นครีเอเตอร์ดีกว่าพอรู้แล้วว่ามันเริ่มที่จะเป็นที่รู้จักแต่ไม่รู้นะว่าเป้าหมายมันคืออะไรไม่รู้หรอกนะทำเพื่ออะไรวะไม่รู้แต่รู้ว่าทำทุกวันได้ ทำทุกวันได้รู้ว่าไม่อีดออดวันหนึ่งตัดแม่งเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นแม่งลงเช้ากลางวันเย็นตอนนั้นแบบใครเสิร์ฟคอนเทนต์ทีนะมึงชนะในเกมเนี้ยจำไว้แค่เนี้ยรู้ไว้อย่างเดียวก็ทำแม่งเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยถ่ายคลิปเดียวแต่แม่งตัดได้3 เวอร์ชันอะไรเงี้ยก็ทำไปก็พอทำไปก็ค่อยๆไปเดินตลาดนัดค่อยๆจริงๆมันก็ทำโกดังของมือสองเดินตลาดนัดเดินอะไรเงี้ยแล้วก็พอทำไปก็ยังไม่รู้จุดหมายนะจนกระทั่งแบบแม่งมีลูกค้าจ้างไปลูกค้าเจ้าแรกคือใครครับลูกค้าเจ้าแรกผมจำชื่อตลาดไม่ได้แต่อยู่แถวลาดกระบังเขาเปิดตลาดใหม่เป็นเหมือนแบบเป็นที่โล่งๆไม่มีอะไรเลยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะเปิดตลาดแล้วก็อยากให้มาช่วยทำโปรโมทหน่อยจำได้เหมือนเลยจำได้แม่นเลยว่าเขาเคสนั้นคือเขาให้1,000อุ้ยเยอะแล้วเอาแล้วโถขับรถไปตักเราถ่ายได้อยู่แล้วถ่ายฟรีกูยังถ่ายมาได้เลยทำไมจะ1,000เอาอยู่แล้วทำก็ตอนนั้นก็ประมาณยังไม่ถึงแสนนะประมาณหลักหมื่นอยู่หลักหมื่นอยู่ก็ทำไปก็จ้างเขาก็จ้างเราแล้วก็ทำรีวิวไปพอทำไปก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาเริ่มมีทั้งตลาดนัดแล้วก็มีโกดังหลายๆเจ้าจนมาถึงเป็นของเคลันเซลของลดราคาด้วยผมก็ไม่รู้นะว่ามันด้วยจังหวะด้วยคาแรคเตอร์ผมด้วยน้ำเสียงผมด้วยวิธีการขายของผมมันลูกค้าอาจจะเห็นว่ามันแอพพลายกับโปรดักต์เขาได้เขาก็เลยเลือกที่จะจ้างผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์แบบถ้วยแชมป์ยี่ห้อหนึ่งแล้วกันเขาจ้างผมแล้วเขาก็ผมก็ทำให้เขางานเขาแทบไม่มีคนเดินเลยคุณแม่งจัดอยู่ในแบบอารมณ์เหมือนอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่แม่งจัดอยู่ในเฉพาะแบบนิคมอุตสาหกรรมเดินกันแต่ผมไปทำวันนั้นคลิปแม่งล้านวิวคนแม่งมาจากไหนไม่รู้ทั่วสารทิศจากสมมุติอยู่ชลบุรีใช่ไหมระยองก็มาอะไรอย่างเงี้ยก็มากรุงเทพก็มาสมุทรปราการก็มาเพื่อจะงานเนี้ยเลยโหรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแม่งมีอิมแพคขนาดนั้นเลยว่ากับการที่เราทำโปรโมทผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แม่งอาจจะเป็นอาชีพเราได้นะพอหลังจากนั้นเขาก็คุยกับผมว่าเขาจะขอเซ็นรายปีเลยสมมุติว่าในงานคิลันเซลพวกงานพวกนี้เขาจะต้องวางสเกดูไว้เนาะว่าปีนึงมีครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งว่าไปเราก็เซ็นยาวไปทั้งปีนี่คือการันตีแล้วนะรายได้ที่กูจะได้ทั้งปีเนี่ย4 งานแต่เราอาจจะไปรับอีกเจ้าหนึ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีเจ้านึงก็เซ็นเหมือนกันก็หลังจากนั้นพอทำไปสักพักนึงพอเจ้านี้เห็นอีกเจ้านึงก็อยากจะจ้างเราเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นแบบเหมือนเรา represent เกี่ยวกับงานอีเวนต์ได้ชัดเจนดีเกี่ยวกับงานลดราคาอะไรพวกเนี้ยคือแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็มี target ต่างกันนะสำหรับผมช่องผมมันก็อย่างทุกคนก็รู้แล้วแหละว่าแบบถ้าอย่าง IG อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะที่เป็นแบบมีความเป็นลักชัวรี่นิดนึงมีความเป็นแบบสไตล์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น TikTok ก็จะมีความแบบไวรัลนิดนึงถ้าเป็นแบบ Facebook ก็จะต้องเป็นแบบคนที่
สูงอายุแม่ก็จะเป็นคนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเน้นของถูกของลดราคาของคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละแพลตฟอร์มมันก็จะจำแนกเหมือนกันของผมนะในเฉพาะช่องผมอย่างเดียวมันก็จะจำแนกกันแต่ละแพลตฟอร์มมันก็ให้คาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันฉะนั้นผมก็เลยเลือกว่าตอนแรกอ่ะผมเลือกที่จะลงลูกค้าให้ลูกค้าเลือกเอาลูกค้าอยากลงแพลตฟอร์มไหนแต่ช่วงนั้นน่ะแอปสีดำเนี่ยเขากำลังมามากลูกค้าก็อยากลงแอปสีดำกันหมดก็ตอนนั้นก็ทำไปแต่พอสักพักหนึ่งลูกค้าก็บอกว่าอยากได้แอปอื่นด้วยสีฟ้าด้วยก็อยากได้สีชมพูด้วยก็เลยเพราะว่าตอนนั้นแบบกำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปทางไหนดีเราจะไปทางของมือสองนี่ไหมเราจะไปทางเคแลนไหมเคแลนไหมเราจะแบบไปแบบเอาอย่างนี้เลยไหมฮาร์ดสเตลสุดๆไปเลยไหมก็ได้อยู่นะจริงๆเราก็ทำได้อะแต่เราก็ชอบของมือสองด้วยว่ะแต่ของมือสองมันจะมีคนมาจ้างเราตลอดเวลาเรามันก็ไม่ใช่ไงเราทำไงดีวะเราก็ทำแม่งทั้งสองอย่างนั่นแหละใครจะมองเราว่าเป็นยังไงก็ไม่สนใจอ่ะเรามองว่าเราแบบเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำมันคือตัวตนเราแล้วกันผมรู้สึกว่าแบบนั้นเนาะก็เลยทำช่องมาจนปัจจุบันอ่ะจริงๆแล้วสัดส่วนตอนนี้มันก็แบบ 50% เป็นของมือสองนะอีก 50% ก็เป็นทั้งของเคลียร์แลนซ์เซลมีอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวนี้มันธุรกิจช่องผมมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะมันมีแบบบางคนแบบเป็น IE อย่างเงี้ยอาม่าอย่างเงี้ยโทรมาทักมาบางครั้งผมรู้จักไลน์แอดไลน์อะไรเงี้ยเขาก็โทรคุยได้ไหมลูกบอกขอได้ครับโทรคุยอีเมื่อก่อนอีแบบเปิดโรงงานขายกระเป๋าเดินทางอยู่อะแต่ตอนนี้ลูกหลานไม่เอาแล้วเนี่ยอีมีอยู่ประมาณ 2-3,000 ใบอะลูกมาลงทำอะไรก็ได้นะมาขายตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมอีจะเอาเงินไปรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยมันคือเฮ้ยผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นการรีวิวอย่างเดียวละมันพูดถึงแบบเรื่องคนเรื่องหลายๆอย่างอะธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีหลากหลายนะที่ผมเจออะมันก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับการที่แบบกูเริ่มต้นจากกูทำสิ่งที่กูชอบอะจนถึงวันนี้มันค่อยๆเติบโตไปในทิศทางที่แบบเรามองเห็นนะแล้วก็มองเห็นว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วพี่มองว่าข้างหน้ามันเป็นไงข้างหน้าเหรอข้างหน้าผมก็มองว่าชีวิตเราอ่ะคือตอนเนี้ยผมอยากจะบอกแบบสมมุติผมบอกเพื่อนแล้วกันเนาะก็จะบอกว่าคือถ้าวันนี้คุณอยู่ในพีเรียดในช่วงเวลาเนี้ยที่กำลังแบบเป็นขาขึ้นของช่องคอนเทนต์อะคือผมกำลังจะบอกว่าคุณอย่ายึดติดนะกับแพลตฟอร์มคุณมองให้มันเหมือนคอนเทนต์เนี่ยให้มันเหมือนเพลงแพลตฟอร์มให้มันเหมือนเครื่องเล่นซีดีหรือเป็นเทปวันหนึ่งอะแพลตฟอร์มมันอาจจะตายลงแต่คอนเทนต์มันอาจจะไม่ตายนะคุณอาจจะไม่ได้ฟังซีดีเหมือนเดิมคุณอาจจะไม่ได้ฟังเทปแล้วแต่คุณอาจจะไปฟัง Spotify คุณอาจจะไปฟังแบบ Apple Music คือแต่มันไม่มีใครไม่หยุดฟังเพลงนะเพลงทุกคนยังฟังอยู่ฉะนั้นคอนเทนต์ผมว่าคอนเทนต์เนี่ยสำคัญทีเนี้ยผมก็เลยมองว่าเป้าหมายของผมคือถ้าผมคอนเทนต์ดีอ่ะผมสามารถเอาไปอยู่ที่ไหนก็ได้ผมเชื่อว่าในวงการโฆษณาก็ยังต้องการโปรโมทอยู่ไม่รู้นะสำหรับผมรู้สึกว่าระยะเวลาผมอยู่ในวงการโฆษณาผมรู้ว่าโฆษณายังไงก็ต้องมีต่อให้มันเปลี่ยนไปยังไงก็ต้องมีเมื่อก่อนคนลงโฆษณาบนทีวีพามไทม์นู่นนี่นั่นทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ในโทรศัพท์แต่ทุกคนก็ต้องมีโฆษณาเหมือนกันทุกแบรนด์ก็ต้องมีโฆษณาเหมือนกันแต่โฆษณามันถูกเปลี่ยนไปฉะนั้นถ้าเราต้องมอนิเตอร์กับปัจจุบันให้เยอะที่สุดอะว่าเขากำลังเหลไปทางไหนกันเราต้องล้อไปให้เร็วที่สุดโดยที่
เราต้องชัดเจนกับสิ่งที่เราทำอ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างผมมั่นใจในเรื่องการเดินตลาดของมือสองขายนู่นนี่ขายนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะผมยังมั่นใจยังเชื่อใจแต่อนาคตมันอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นคอใหญ่ของผมอะคอใหญ่ที่ผมจะโฮมันไว้แล้วผมอาจจะแตกไปทำอย่างอื่นแตกไปทำอย่างนู้นอย่างนี้คืออันเนี้ยผมยังกุ๊บมันไว้ใหญ่ๆอยู่อนาคตยังไม่รู้แต่คิดว่ามีในใจแล้วล่ะมีในใจอยู่แต่ยังไม่สามารถที่จะเปิดได้แต่แบบมีในใจอยู่ว่าแบบอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวดูก่อนขอให้ชัดเจนอีกนิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ยตัวเองยังไม่ชัดเจนทีมยังไม่ใหญ่พออาจจะลองดูก่อนว่าทิศทางในอนาคตมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนั้นใช่อันนั้นคืออาจจะเป็นทิศทางของสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วในสายแบบพวกตลาดนัดหรือของมือสองล่ะพี่มองยังไงหมายถึงว่าในอนาคตไม่มีอ่ะไม่ตายไม่ตายแถมจะโตขึ้นเรื่อยๆด้วยไม่ตายแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆกันผมว่าทุกวันนี้ผมว่าตลาดของมือสองมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมละมันไม่ได้เป็นตลาดคำว่าคนแก่ต่อไปอ่ะมันคือคนรุ่นใหม่ละมันเริ่มผมว่าตลาดแต่ละคนมันแล้วแต่คนจะตีความนะอย่างคุณใช้คำว่าตลาดนัดตลาดคลองถมกับคุณใช้คำว่าฟรีมาร์เก็ตทั้งที่มันมีตลาดเหมือนกันอะกับคำว่าอีเวนต์อะมันก็แล้วแต่อีกอะนึกออกปะตลาดมันจะแบ่งยังไงอะนึกออกปะแต่ถ้าคุณลองดูใหญ่ๆอะตลาดมันก็ยังสามารถแบบยังเป็นที่นิยมอยู่อะแล้วก็ผมว่าทุกคนณเวลาเนี้ยมันตลาดมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมแล้วก็ไม่ได้ดูแก่เกินไปผมว่าอนาคตในชั้นเชิงของตลาดมันอาจจะเป็นตลาดในรูปแบบใหม่ตลาดที่เป็นที่ไม่ใช่เป็นแบบคนแก่ต่อไปผมบอกไงดีวะมันอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นอีเวนต์ก็ได้อาจปรับเปลี่ยนเป็นแบบเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็ได้อาจจะเป็นตลาดที่แบบไปป๊อปที่ไหนก็ได้คือเดี๋ยวนี้ผมว่าทุกวันนี้คุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแม่งมีแต่งานอีเวนต์จริงๆมันคือตลาดใช่ไหมใช่มันก็คือจุดรวมพลของคนนะเนาะใช่แต่คนซื้อกับคนขายแต่ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันตลาดอ่ะคุณต้องดูคอใหญ่มันก่อนแล้วมันจะแอปพลายไปเป็นอะไรวะเป็นอีเวนต์การเลือกร้านมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามว่าใจจริงๆอยากทำไหมจริงๆตอนเนี้ยณเวลาก่อนนั้นผมอยากทำนะแต่พอวันเนี้ยเรารู้สึกว่าตลาดมันเพียงพอแล้วล่ะมันเพียงพอสำหรับการที่เราจะไม่ต้องทำเสริมอ่ะมันไม่ได้มีสิ่งที่ตลาดที่เราแบบรู้สึกว่ามันขาดอ่ะคุณเต็มไปหมดแล้วอ่ะมันเต็มไปหมดเลยอ่ะผมก็ตอนนี้ผมคิดว่าผมเป็นนักเดินดีกว่าผมเป็นนักถ่ายทอดดีกว่านักถ่ายทอดที่ดีดีกว่าก็ถ้าใครกำลังตลาดก็เชิญผมมาได้เดี๋ยวผมไปเดินให้ ก็ประมาณนั้นว่ายังไงตลาดก็มันคือผมว่าณอนาคตมันก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตผมคิดว่าก็ยังจำเป็นอยู่ตลาดก็ยังจำเป็นอยู่สำหรับทุกๆคนก็แนวโน้มก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะเปลี่ยนเป็นไหนไม่รู้นะตลาดอนาคตจะเป็นอีเวนต์บ้างอะไรก็ว่าไปตลาดออนไลน์หรือเปล่าอะไรเงี้ยมีหมดอ่ะก็คนนิยมกันเยอะย้อนกลับไปเรื่องตลาดที่พี่บอกว่าพี่น่าจะเป็นคนหนึ่งที่เดินตลาดมาแบบหลายๆที่ในประเทศเนาะอยากให้แบบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าในแต่ละภาคมันมีแบบจุดไฮไลท์ตลาดเด็ดอะไรบ้างที่แบบที่คนยังไม่ค่อยรู้แบบเชียงใหม่ภาคเหนือมีที่ไหนภาคอีสานมีที่ไหนภาคใต้มีที่ไหนคือเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยจริงๆแล้วผมอ่ะก็ไปตลาดมาก็เยอะพอสมควรนะแต่คือเอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะบอกว่าเป็นตลาดที่ผมประทับใจดีกว่าคือผมรู้สึกว่าผมประทับใจเนาะก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นแบบตลาดแบ่งเป็นภาคได้ไหมได้อย่างสมมุติภาคเหนือแล้วกันภาคเหนืออย่างเงี้ย
จริงๆกับภาคเหนือมันมีเยอะมากเลยนะมันมีพยงมีอะไรเงี้ยมีเยอะไปหมดเลยแต่ผมจะชอบตลาดที่ผมรู้สึกว่าผมไปแล้วผมประทับใจคือตลาดหนองฮอจังหวัดเชียงใหม่คือผมชอบความเป็นคือตลาดมันเป็นตลาดที่แบบจริงจังอ่ะมันดูแบบโหนี่มันตลาดแห่งจังหวัดได้เปล่าวะอะไรเงี้ยตลาดของจังหวัดเลยจังหวัดตลาดของภาคเหนือเลยดีกว่าคือผมรู้สึกว่าคือถ้าใครแบบผมจะไม่ได้บอกว่าให้คนเชียงใหม่ไปเดินนึกออกปะแต่คนที่กรุงเทพที่ไม่เคยไปเดินลองไปเดินดูสิครับคือผมจะพยายามจะบอกว่าตลาดอะเสาร์อาทิตย์คุณมีโอกาสได้ไปเชียงใหม่อะคุณเดินนิมมานเบื่อหรือเปล่าคุณเดินตรงไหนเบื่อหรือเปล่าคุณลองไปเดินตลาดดิคุณไปลองเดินดูบรรยากาศดูของกินดูไปเดินเล่นก็แก๊กอยู่นั้นน่ะคุณอาจจะได้อะไรใหม่ๆในเชียงใหม่ก็ได้คือผมกำลังจะบอกว่าเชียงใหม่เนี่ยมันมีหนองฮ้อใช่ไหมหนองฮ้อก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วผมก็รู้สึกว่าผู้คนน่ารักผู้คนแบบน่ารักมากแต่ด้วยผมชอบไปตามร้านแบบร้านเสื้อผ้าร้านอะไรเงี้ยแบบคนทักมาผมก็จะไปคุยด้วยเขาก็จะบอกตลาดนี้ไปขายที่ไหนต่ออะไรเงี้ยผมก็จะบอกอ๋อไปขายตรงตลาดสันปลาข่อยบ้างพี่ไปตลาดนู้นตลาดนี้ใช่ไหมผมก็จะแต่จริงๆมันมีหลายๆตลาดนะมันมีเยอะแต่ผมว่าถ้าเชียงใหม่ก็ต้องหนองฮอส่วนทำไมถึงหนองฮอเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไปแล้วไม่ต้องมันเป็นตลาดที่มันไม่ได้ฮิดเด้นขนาดนั้นเป็นตลาดที่ไม่ต้องคาดหวังแบบเยอะอะแต่แบบคุณไปแล้วคุณจะได้อิ่มอะไม่ต้องไปคาดหวังเยอะมีเสื้อผ้ามีของหลากหลายมากมีจีปาถะตั้งแต่สักกระเบือยาเรือรบอะเครื่องเงินชามสังฆโลกคือเดินได้เหมือนวันเดย์ทริปเลยอะในเชียงใหม่อะผมเลยแบบชอบถามว่าทำไมถึงชอบแบบชอบมากผมว่าตลาดแต่ถ้าผมเป็นแนะนำแบบสันปลาข่อยอย่างเงี้ยคุณก็บางครั้งมันมีแต่เสื้อผ้ามันบางคนเขาไม่ได้ชอบเสื้อผ้าใช่ไหมแต่การที่ผมแนะนำว่าไปหนองฮอเนี่ยมันหลากหลายมันวาไรตี้ดีอ่ะมันเดินของกินก็ได้กินกาแฟก็ได้เดินจะดูเสื้อผ้าก็ได้ไม่ดูเสื้อผ้าก็ดูของเก่าของแอนทิคดูงานไม่สักอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะไปหมดก็ผมว่าสำหรับภาคเหนือเนี่ยผมว่าหนองฮอถ้าส่วนตัวผมชอบบรรยากาศต้นไม้มันร่มใช่ดินอะไรเงี้ยแบกกับดินจริงดินจริงๆอ่ะดินเรียกว่าอากาศหนาวๆนะโหชิลเดินฟินเลยอ่ะเดินฟินเลยสนุกดีนะผมว่าถ้าใครยังไม่เคยไปก็ลองดูนะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็มีตลาดหนองฮออยู่ถ้าภาคใต้อ่ะพี่ภาคใต้นี่เยอะว่ะเยอะเลยอ่ะสำหรับส่วนใหญ่ดีกว่าสำหรับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่านึกถึงยานยงอะไรใช่ไหมแต่ผมว่าตลาดสำหรับผมว่าผมชอบนัดลูซามิแลที่ไหนไม่เคยได้ยินเลยนัดลูซามิแลอยู่น่าจะปัตตานีนะใช่ป่าววะน่าจะปัตตานีใช่นัดลูซามิแลเนี่ยเป็นตลาดแบบเป็นตลาดอยู่ตรงน่าจะอยู่ตรงมหาลัยใกล้ๆมหาลัยผมจำไม่ได้นะมันมหาลัยอะไรแต่แบบตลาดนี้ผมไปประมาณ2 รอบละคือตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากมันตลาดใหญ่มากมันเป็นตลาดที่มันอยู่ใกล้ๆกับริมทางรถไฟริมทางรถไฟจะมีแบบเสื้อผ้ามีของหลากหลายไปหมดแล้วของแม่งก็จะแบบแม่งยาวมากอ่ะผมเคยเดินอ่ะจนแบบคนที่นั่นอ่ะเขาบอกว่าเดินได้ไงที่นี่เขาไม่เดินกันเขาขับมอเตอร์ไซค์กันเพราะมันใหญ่มันยาวมากมันยาวแบบยาวมากมันชื่อตลาดนัดลูซามิแลแต่ผมไม่แน่ใจมันชื่ออันนี้ชื่ออื่นไหมมีชื่ออื่นหรือเปล่าแต่ผมเรียกนัดลูซามิแลมันตลาดเนี้ยแบบเป็นตลาดที่แบบคือถ้าเป็นตลาดภาคใต้ผมว่าเนี่ยเป็นท็อปลิสต์ของผมเลยดีกว่าผมว่าเป็นตลาดอันดับต้นๆเลยเสื้อผ้าก็ได้ของเก่าก็ได้ของยิ่งพวกนาฬิกาเก่าๆเนี่ยเพียบเลยแล้วก็แบบพวกเขาเรียกว่าอะไรวะจิวเวลรี่อะไรพวกนั้นมีเหมือนกันเครื่องประดับอะไรพวกเนี้ยมีพวกแบบมันหลากหลายอ่ะคือถ้า
แต่ถ้ายันยงก็เสื้อผ้าเยอะนะแต่บางคนก็อย่างที่ผมบอกอ่ะผมจะแบบกลางๆอ่ะผมจะไม่ได้แบบไปทางใดทางหนึ่งอ่ะเนาะคุณจะแบบเดินไปคุณจะเจอแบบแก้วน้ำเจอเฟอร์นิเจอร์อะไรบางอย่างของแต่งบ้านที่เปิดขวดอะไรเงี้ยมันก็ผมว่าแต่ละที่เนี่ยอย่างนัดรูซามิแลนด์มีแน่นอนแล้วแบบผมว่าเป็นตลาดที่ไปทีไรก็ประทับใจทุกครั้งทุกครั้งเลยผมจำได้ว่าผมเคยซื้อของอ่ะจนกระเป๋ามันเต็มอ่ะแล้วมันตรงนั้นมันเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีแบบไปรษณีย์อยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วกูส่งไปรษณีย์กลับบ้านเลยพอเดินเสร็จปุ๊บเอาของส่งไปรษณีย์กลับบ้านเลยอ่ะแล้วก็ตัวเปล่ากลับเลยเหมือนจำได้ว่าประมาณนี้นะแต่คือก็ไม่ได้ไปหลายปีละประมาณสัก 2-3 ปีแล้วมั้งแต่ใช่ผมว่ามันตลาดลูซามิแลนด์มันเป็นตลาดที่คุณจะได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนจริงๆเว้ยคือเมื่อก่อนอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันพูดได้ป่ะนะแต่หมายถึงเมื่อก่อนแบบผมอะฟังมามันน่ากลัวมันกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นใช่ไหมแต่พอไปเดินพอหยิบกล้องพอได้ถ่ายผมรู้สึกว่าทุกคนมันแบบมันเอนจอยอะการที่ผมไปถ่ายรีวิวที่นัดรูซามิแลคนดูแม่งประมาณแบบเยอะมากครับเป็นแบบเกือบล้านคนอะแล้วเขาถามว่าตลาดนี้แม่งอยู่ที่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดในถึงแบบคนท้องถิ่นนะเขารู้จักตลาดนี้อยู่แล้วแต่ถ้าคนกรุงเทพอย่างเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้รู้จักเนาะการที่คุณได้ไปเห็นมันตลาดมันมีของกินชุมชนแล้วผมหยิบกล้องมาทุกคนแบบยิ้มแย้มแจ่มใสคุยโบกมือบ๊ายบายอะไรเงี้ยแบบสนุกอ่ะแล้วรู้สึกว่าเราก็เหมือนอยากจะพรีเซนต์ตลาดแห่งเนี้ยให้ทุกคนแบบรู้จักตลาดแห่งเนี้ยผมก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบทำไมตลาดนัดรูซามิแลเนี่ยมันมีเสน่ห์ขนาดนี้เพราะว่าหนึ่งคือผมว่าผู้คนสำคัญที่สุดสองคือสินค้ามันมีหลากหลายมีนู่นนี่นั่นมีทั้งโกดังของมือสองญี่ปุ่นด้วยนะมีแบบเหมือนเอากองอะไรเงี้ยคือถ้าใครมีโอกาสก็ผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวอีกเช่นเคยครับที่น่าไปน่าจะปัตตานีนะปัตตานีใช่ชอบที่พี่บอกว่าใช้คำว่าแหล่งท่องเที่ยวนะใช่ผมพยายามแบบคือผมรู้สึกว่าตลาดมันตอนนี้มันไม่ใช่คำว่าตลาดแล้วว่าตลาดมันคือวิถีชีวิตอ่ะมันคือความเป็นมนุษย์อ่ะความเป็นการใช้ชีวิตอะเอางี้ดีกว่ามันคือการใช้ชีวิตอะเนาะคือตลาดถ้าคุณอยากจะเห็นวิถีชีวิตคนจริงๆบางครั้งคุณไม่ต้องไปดูตามแบบโอท็อปก็ได้คุณลองไปดูเนี่ยตามตลาดนัดเนี่ยตามตลาดแต่ละที่อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะผมเคยคิดอยู่นะว่าผมอยากแบบทำลิสต์มันเลยอะแบบตลาดในประเทศไทยอะแม่งมีที่ไหนบ้างอะทำเป็นแบบท็อปลิสต์เลยสมมติเชียงใหม่แม่ง1 2 3 4เชียงราย1 2 3 4อยากทำอย่างนั้นเลยเป็นแบบเหมือนไกด์บุ๊กอ่ะน่าทำนะจริงๆนะแบบคือคุณแบบคุณไปสมมุติว่าคุณไปแบบเมื่อก่อนอะสมัยก่อนใช่ไหมแบบคุณเที่ยวเชียงใหม่มีดอยอ่างขางเปิดหนังสือดูรูปภาพอะไรเงี้ยเราอยากทำแบบไกด์บุ๊กอย่างเงี้ยแล้วแบบทำแบบตลาดแห่งนี้มีจังหวัดอะไรนี้มีอะไรบ้างที่ทำเป็นพินใน Google Map เลยจริงๆก็ทำเป็นพินแล้วแบบแชร์ได้เลยอ่ะผมก็อยากจะทำนะทั่วประเทศไทยมันน่าจะเจ๋งอ่ะแต่คือผมอ่ะคือเราก็ไม่ได้แบบคือสำหรับผมอ่ะผมรู้จักคนหลายๆคนเนาะมีคนเดินตลาดนัดมากกว่าผมอีกเยอะมากแต่เขาอาจจะแบบไม่ได้ทำโซเชียลไม่ทำอะไรเงี้ยผมก็อารมณ์แบบถามเขาด้วยผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะตลาดแต่ละที่อะไรเงี้ยถ้าเทียบถ้าในกรุงเทพอ่ะคุณว่าคุณสำหรับคุณอะคุณว่าตลาดไหนสำหรับคุณอะเอาจริงผมไม่ได้เดินตลาดช่ำขนาดนั้นไม่ได้เดินช่ำขนาดนั้นแล้วผมก็แบบติดกับคนเก่าๆตลาดเก่าๆอยู่เยอะคือถ้าผมบอกอะ ในตลาดที่ผมรู้สึกว่าผม
เรียกไงวะแบบว้าวทุกครั้งที่ไปดีกว่ามันไม่ใช่ตลาดที่ทุกคนไปกันนะมันไม่ใช่ตลาดปาเทวิกรไม่ใช่ตลาดนัดสังกะสีนะเว้ยแต่สำหรับผมมันคือตลาดอยู่ตรงคลองตันนี่มันชื่อผมจำมันไม่มีชื่ออ่ะผมไม่รู้ว่ามันมีชื่อไม่มีชื่อนะแต่ผมเรียกว่าตลาดสถานีรถไฟเก่าตลาดสถานีรถไฟคลองตันตรงแยกคลองตันมันจะมีคุณลองนึกถึงถนนพระราม4นะแม่งตึกขึ้นนู่นนี่นั่นโรงพยาบาลกรุงเทพถนนเนี่ยแม่งเป็นแบบถนนแห่งความเจริญเลยแต่เชื่อไหมว่าผมจำไม่ได้นะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่แน่ใจแม่งมีตลาดเนี่ยอยู่ริมอยู่ตรงทางรถไฟเลยอยู่ตรงทางรถไฟเลยมิ่งไปเดินตอนเช้าๆนะจะเจอแบบพวกสัตว์พวกอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยหรอมันจะแบบมีแบบอะไรไม่รู้อ่ะเพราะว่าจริงแล้วก็จะมีแบบเป็นนะแบบเป็นด้วยตายๆก็มีมันก็จะมีแบบแต่ตลาดเนี้ยที่ผมรู้สึกมันว้าวอ่ะคือแม่งเป็นเขาบอกกันว่าเป็นตลาดของกินใช่ไหมเป็นตลาดเหมือนคนรีแคปว่ามันคือตลาดแบบอาหารป่าดีกว่าแต่สำหรับผมว่ามันไม่ใช่ตลาดอาหารป่ามันมีของวินเทจด้วยเหมือนกันแต่ของวินเทจมันอ่ะมันเป็นฟีลแบบคุณลุงคุณน้าหิ้วกระเป๋าเจมบอลมาใบนึงแล้วก็บนรถไฟแล้วก็ลงสถานีแล้วก็เปิดกลางกระเป๋าแล้วก็เสื้อมาแฮงกับรั้วแล้วก็วางอันนี้ดีคุณลองนึกภาพดูนะบนถนนแห่งความเจริญเส้นนั้นน่ะต่อให้ธุรกิจแม่งจะเติบโตขนาดไหนอะแต่คุณลองนึกดูนะมันต้องมีเลเบอร์มันต้องมีคนที่ใช้แรงงานเขาไม่สามารถกินแมคโดนัลด์เขาไม่สามารถเข้าแมคแวลูเขาไม่สามารถเข้าแบบกูเม่ได้ตลอดเวลาเขาทำงานอะเสาร์อาทิตย์เขาจะจุงสามีจุงลูกจุงอะไรไปเดินตลาดกันอะคุณไปเลือกซื้อผักเลือกซื้อแบบผักตามต่างจังหวัดอะผักแบบแต่ละท้องถิ่นนะสัตว์พวกอะไรอะพวกกระรอกอะไรพวกนั้นอะนะแบบพวกกระต่ายอะไรเงี้ยหมูป่าเขาไปซื้อกันแล้วผมรู้สึกว่าแบบโหแบบผมว้าวมากเลยว่ะบนถนนที่มันมีแต่ตึกป่าคอนกรีตอะแต่มันมีตลาดแห่งเนี้ยอยู่แบบแล้วมันก็ไม่เคยเรพรีเซนต์นะว่ากูอยู่ตรงนี้นะเว้ยกูอยู่ตรงนี้นะเว้ยแต่ทุกคนน่ะที่เป็นแบบที่เป็นคนแบบหาของพวกเนี้ยหรือแบบชอบเดินตลาดเขาจะมาที่เนี้ยโดยที่แบบเขาไม่ต้องนัดอะวันเสาร์ตอนเช้าทุกคนแม่งจะโหคนแม่งมาจากไหนเต็มไปหมดเลยอะคือผมรู้สึกว่าตลาดเนี้ยแม่งไปทีไรก็รู้สึกว่ามันประทับใจอะแบบมันไม่ได้มีของที่มันหรูหราหรือมีของหลุดของอะไรแบบที่ทุกคนแบบคิดนะแต่ผมรู้สึกว่าการที่ผมไปมันประทับใจทุกครั้งเลยเวลาไปแล้วก็ไปดูคนแบบเลือกซื้อสัตว์งูเห่าอะไรเงี้ยไปดูแบบเฮ้ยมันมีขายด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ตรงนี้เป็นพระราม4นะเว้ยเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่ามันคอนทราสต์ดีชอบแบบการที่แบบคือตลาดอย่างที่ผมบอกผมอาจจะเป็นคนที่เดินตลาดที่แบบมันเข้าเส้นไปแล้วเนาะการตีโจทย์ของตลาดของผมมันอาจจะแบบเปลี่ยนไปมันไม่ใช่เป็นการแบบไปเดินแสวงหาเจอของหลุดเจอของแบบขายทำกำไรได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ผมเลือกที่ไปชอบดูวิถีชีวิตชอบอะไรเงี้ยแล้วตลาดมันไม่เคยถูกพูดถึงอะผมก็ไปทำคลิปนู่นนี่นั่นก็ไปช่วยให้คนไปเดินตลาดผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาขายถูกต้องไม่ถูกต้องนึกออกปะผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันคือวิถีชีวิตอะคุณมันคือวิถีชีวิตมันมีตลาดเยอะแยะมากมายเลยในเมืองไทยที่คุณไม่รู้เชื่อได้เลยไม่มีคนได้รู้เพราะว่าคนที่รู้ก็จะรู้เฉพาะแค่คนขายหรือคนซื้อเล็กๆเมื่อก่อนตลาดบอก คลองถมเก่าครับตลาดคลองถมเก่ามันเขาว่ากันว่ามันปิดไปแล้วเนาะแต่จริงๆก็ยังมีอยู่แต่มันไม่มีใครกล้าทำรีวิวหรืออะไรเงี้ยด้วยมาตรการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่อยากให้ขายบนฟุตบาทอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่นะแต่มันอาจจะมีเวลาในไทมิ่งของมันอันนี้ผมก็ไม่ได้อยากแบบไป
นะเราไปสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันยังมีอยู่แหละแต่มันอาจจะมีอยู่ในมุมเล็กๆอยู่มุมนึงที่เขาแบบพอรู้ว่าเวลาเนี้ยจะมาก็เปิดแค่2ชั่วโมงทุกคนเตรียมพร้อม2ชั่วโมงปิดรวบพร้อมๆกันอันนี้มันก็จะเป็นเสน่ห์อีกแบบนึงแต่โอเคแหละมันก็ตลาดที่มันแต่ละตลาดมันมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันอะอย่างที่ผมบอกอะอย่างผมไปเนี่ยคลองถมตลาดแบบคลองตันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบอีกแบบนึงทีนี้พี่ก็ต้องเคยไปเห็นมุมดักๆของตลาดดิพอไปแตะแบบอย่างคลองถมอย่างเรื่องแบบเวลาเรื่องกฎระเบียบบางอย่างอะไรเงี้ยเคยไหมมีเรื่องดักๆของตลาดเคยนะจริงๆผมก็อันนี้มันก็เป็นเรื่องตะขิดตะขวนใจผมเหมือนกันนะอันนี้ก็เพราะว่าผมถามเขาว่าเขาคนที่ขายของอะเขาดูช่องผมอยู่แล้วแหละคือผมไปเขาก็เห็นหน้าผมหยิบโทรศัพท์มาปุ๊บเขาขอร้องนะอย่าถ่ายนะเพราะว่าคือไม่อยากให้ดังเพราะว่าถ้ามันดังเดี๋ยวเขาจะปิดตลาดแล้วผมก็ไม่รู้จะไปทำหากินอะไรบางครั้งผมก็เลือกที่จะไม่ถ่ายนะทั้งที่มันผมเชื่อว่าเพราะผมลงไปอะตลาดแห่งเนี้ยแม่งคนแม่งมาเพียบอะพี่ขายของได้แบบเลือกได้เลยอะคนละคนขายก็จะเยอะขึ้นคนเดินก็จะเยอะขึ้นแล้วมันจะป๊อปปูล่ามากกว่านี้แต่การที่ผมลองถามเขาก่อนว่าพี่อยากจะบางคนมันก็อยากให้ถ่ายบางคนก็ไม่อยากให้ถ่ายเราก็ต้องชั่งใจก่อนว่าคือถ้าเราถ่ายไปถ้ามีผู้ใหญ่มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากใช้เราไม่ได้ต้องการ engagement ขนาดนั้นอะเราไม่ได้ต้องการแสงขนาดนั้นบางครั้งวิถีชีวิตที่เขาขายอยู่อะมันเขาต้องการขายเงียบๆแบบเนี้ยก็เพื่อจะขายได้คน2คนก็โอเคแล้วดีกว่าถ้ากูคลิปมันดังกูอาจจะขายได้100คนแต่ตลาดกูต้องปิดลงแล้วกูต้องไปหาที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากจะปิดไป6เดือนอีก6เดือนมาขายใหม่อย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วอีก6เดือนเขาจะไปขายอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยสำหรับผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นมุมหนึ่งนะที่ผมเจอด้วยพอผมเดินตลาดเยอะขึ้นอ่ะแต่บางคนมันไม่ใช่ว่าผมไม่เคยรีวิวนะคนอื่นก็รีวิวตลาดแบบพวกอย่างเงี้ยมีแต่เวลาผมจะรีวิวผมต้องพยายามดูก่อนว่าแบบมันคุ้มไหมมันคุ้มกับสิ่งที่เขาขายไหมบางครั้งแบบผมไปเดินตลาดต้องดูก่อนถ้าเขาขายแล้วอยู่ๆแม่งเทศกิจมาลงเขาจะไปขายที่ไหนว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผมก็เลือกที่แบบต้องดูก่อนแต่ถ้าเป็นตลาดที่เป็นแบบปกติก็ถ่ายได้ไม่มีปัญหาแต่ตลาดที่มันแบบเกรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบก็ต้องแบบเรามัดระวังตัวนิดนึงพยายามเตรียมพร้อมหน่อยอย่างเรื่องพวกนี้มันก็มีหลายมิติมากเลยเนาะใช่มันแตะหลายมิติมากเลยผมว่าตลาดแม่งคุยเป็นเรื่องเป็นคุยเป็นวันแม่งคุยไม่จบเลยอะสำหรับผมนะบางคนผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนเชี่ยวชาญในการเดินตลาดนะผมไม่สามารถที่จะพูดได้แต่ผมก็ผมก็เดินตลาดมาเยอะแล้วผมสามารถแบบวิเคราะห์ได้อะว่าตลาดมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างอะให้กับทั้งมันมีหลายมิติมากเลยว่ะในตลาดมันมีแบบตลาดธรรมดาตลาดมืดตลาดที่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้อะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะเหมือนอย่างที่พี่บอกว่าบางตลาดพี่ต้องถามก่อนผมมีคำถามใครอ่ะนึกออกมาบางตลาดมันไม่มีโอเคมันอาจจะมีเจ้าถิ่นมันอาจจะมีเจ้าของบางที่อาจจะไม่มีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือแล้วไหนจะแบบบางคนอาจจะอยากให้ถ่ายแล้วบางคนก็อาจจะไม่อยากให้ถ่ายมันมีทั้งแบบคนที่ได้ประโยชน์แล้วคนที่เสียประโยชน์อ่ะใช่อันเนี้ยผมคือแอบหนักใจเหมือนกันนะแอบหนักใจนะคืออันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะแบบสมมุติว่าตลาดบางตลาดเนาะมันผิดกฎหมายเอางี้ดีกว่ามันผิดกฎหมายว่ามันไม่สามารถวางตรงนี้ได้เขาไม่อนุญาตแต่คือมันก็จะมีความเป็นเรียกไงดีวะมาเฟียเหรอที่สามารถแบบมึงได้ล็อกนี้แหละถ้ามึงจะมาขายมึงได้ล็อกนี้กูเก็บมึง20 บาทอันนี้กูได้30 บาทอันนี้กูได้20 บาทแล้วกูเก็บหมดเลยแล้วกูก็ดูแลหมดถ้า
ผู้ใหญ่รู้ว่าผู้ใหญ่จะลงมันก็จะมาสั่งไหมคนนี้ก็จะสั่งให้ตลาดเก็บคือเราจะต้องไม่ได้ถามพวกนี้เนี่ย แล้วเราต้องไปถามร้านค้านึกออกปะถ้าร้านค้าแต่เรามันก็เป็นเวลาโหคุณเวลาไปเดินตลาดมืดแค่คุณหยิบโทรศัพท์มาตัวเดียวแม่งไม่ต้องหยิบไอ้DJI อะไรมานะไม่ต้องกวาดจะรับโทรศัพท์กูหยิบโทรศัพท์มามองคุณแล้วยิ่งผมอยู่ในหน้าสื่อเยอะเนี่ยผมยิ่งเป็นที่จับต้องจับตาเพราะว่าแต่ละร้านผมไม่รู้ว่าพวกใครอะไรเงี้ยนึกว่ามันมีความเป็นแบบอันตรายอยู่เหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่าก็สิ่งที่ผมทำมันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็จะถามเขาตลอดว่าขออนุญาตถ่ายก่อนได้ไหมครับอะไรเงี้ยบางร้านก็ไม่ถ่ายไม่ถ่ายก็ได้ครับอะไรเงี้ยไม่ถ่ายโอเคร้านนี้ถ่ายได้ขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ไหมครับโอเคถ่ายได้เลยพี่ผมติดตามพี่อยู่ขอโปรโมทร้านผมด้วยผมก็โอเคใจชื้นแล้วผมก็จะใช้เวลาถ่ายกับเขาอยู่พักนึงแล้วก็ตลาดตรงร้านนู้นถ่ายได้ไหมร้านนี้ถ่ายได้ไหมพอมานั่งรวมๆดูแล้วพยายามคิดก่อนว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยถ้าเราทำแล้วร้านค้าได้คนขายได้แต่ไม่ได้พูดถึงไอ้คนจัดหรือคนอะไรนะผมรู้สึกว่าผมควรทำผมควรทำหมายถึงว่าผมจะทำคุณหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าผมจะเลือกยังไงว่าจะทำหรือไม่ทำใช่ไหมคลิปคือพอมันมีหลายอย่างเนาะอาจจะแบบปฏิเสธไม่ได้ว่าบ้านเรามันมีเรื่องพวกเนี้ยใช่จะพูดหรือไม่พูดมันทุกคนมันรู้ใช่เรื่องแบบเนาะใช่คืออย่างมีแบบที่เขาบอกว่าพี่อย่าถ่ายเลยนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมไม่อยากย้ายร้านแล้วผมไม่รู้ว่าผมต้องปิด6เดือนคุณมาถ่ายวันเดียวจบแต่ผมอีก6เดือนผมต้องปิดตลาดผมไปขายของที่ไหนบางครั้งแบบผมก็แอบช็อกอยู่นะแบบก็เราบางครั้งเราไม่ได้นึกไงแต่บางร้านก็ไม่เป็นไรผมขายอยู่ตรงสะพานพุทธเนี่ยไม่เป็นไรแต่วันเสาร์เนี่ยผมก็ขายตรงเนี้ยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันมันก็แล้วแต่หน้างานอีกทีนึงว่าจะถ่ายแต่คือหลักๆผมพยายามจะทำตัวเป็นแบบอยู่กับคนทุกกลุ่มเอาตัวเองไปอยู่กับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นแบบคนหาเสื้อผ้าคนหาของเก่าคนเดินตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าผมพยายามแบบเอาตัวผมไปอยู่ทุกที่ให้หน้าผมไปอยู่กับทุกคนเวลาผมไปเขาอาจจะคิดว่าเราอาจจะช่วยอะไรเขาได้อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าทุกคนที่เวลาผมไปตามตลาดเนี่ยทุกคนก็จะถามผมว่าวันนี้ถ่ายไหมครับวันนี้ถ่ายไหมครับวันนี้ไม่ถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็รู้สึกว่าแสดงว่าถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยมันก็น่าจะช่วยเหลืออะไรเขาได้นะทั้งที่แบบผมก็ไม่ได้มีเบเนฟิตอะไรจากตรงนั้นเลยแต่ผมเลือกที่การที่เขาขายดีการที่มันทำให้คนมันเลือกซื้อของเขาทำให้เขามีเงินมากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งผมว่าอันนี้มันเป็นเบเนฟิตจากผมเวลาผมไปตลาดไหนผมก็จะแบบมาถ่ายหน่อยสิร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยมาช่วยถ่ายหน่อยคนนี้เดือนนี้คนเงียบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเปิดเทอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะมีเยอะแยะมากมายตุงนังไปหมดก็ผมก็เลือกว่าคือถ้าเป็นตลาดธรรมดาผมถ่ายได้สบายอยู่ละตลาดแบบที่มันมีกันทุกคนรีวิวกันแต่ตอนเป็นตลาดที่มันเป็นเกรนิดนึงก็จะแบบแอบหนักใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้สึกเมื่อก่อนเคอะเขินนะกับการหยิบกล้องมาจะถ่ายอะไรเงี้ยเพราะเราก็กลัวนะมันก็จะมีแบบของขโมยมาของไม่ขโมยอะไรเงี้ยมันของหลุดจำนำของอะไรเราไม่รู้ไงมันก็จะแบบมันก็เราก็หลังๆมาเราเริ่มรู้ละว่าร้านไหนถ่ายได้ร้านแบบประเภทไหนขายไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีเหมือนกันเริ่มมีฟิลเตอร์เริ่มกรองระดับนึงแล้วว่าอันนี้น่าจะใช่อันนี้มีโอกาสอันนี้มีโอกาสนะอันนี้แบบร้านที่มันวางแบบเยอะๆอะไรเงี้ยมีอยู่ในกล่องอยู่ในตู้กระจกอะไรอย่างเงี้ยร้านที่แบบมีอะไรบางอย่างที่มันไม่น่ามีอยู่อะไรประมาณนี้ก็เราก็โอเคแหละโอเคเราก็จะเริ่มแบบมีฟิลเตอร์กรองระดับนึงว่าโอเคแหละถ้าเราเจอร้านอย่างนี้เราก็เลือกที่จะไม่ต้องนำเสนอก็ได้แบบข้ามไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีเหมือนกันสนุกแล้วแบบเคยแบบมีอะไรที่แบบพูดว่าไงเด็กผู้มีอิทธิพลอะไรมาคุยมาอะไรมีไหม
ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะผมอ่ะผมเคยเจออินบ็อกซ์นะแบบเจออินบ็อกซ์ทักมาแบบถ่ายทำไมอะไรเงี้ยรู้ไหมเนี่ยว่าคุณลงไปเนี่ยแป๊บเดียวผมร้านตลาดโดนปิดทำไงผมก็เลยถามว่าพี่เป็นใครพี่เป็นคนขายเหรอถ้าพี่เป็นคนขายอ่ะพี่เอาหน้าร้านพี่มาดูพี่ไปบอกพวกเพื่อนพี่อ่ะมาอยากมาคุยกันจากลบคลิปใช่ไหมแต่เปล่าเขาคือเหมือนคนอิทธิพลอ่ะที่แบบเก็บค่าสวยค่าอะไรอย่างเงี้ยเก็บส่วนต่างจัดเอาที่สาธารณะมาจัดตลาดเองอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันมันก็มีผมก็เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้สนใจอะไรมันมากอะเนาะผมรู้สึกว่าถ้าพ่อค้าแม่ค้าขายได้คนรู้จักเยอะก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าสิ่งที่ผมทำเพื่อพ่อค้าแม่ค้าทำเพื่อคนเดินคนแม่งนึกไม่ได้ไม่ดีแม่งก็เดินแต่ตลาดปัดนี่ไม่ได้ไม่ดีก็เดินแต่ตลาดสังกะสีคุณรู้ไหมมันมีตลาดเป็นร้อยเป็นพันอยู่ในกรุงเทพอ่ะผมพยายามจะ represent อยากให้คุณแบบลองไปเดินดิโกดังนู่นนี่นั่นก็ลองเดินดูได้มันมีเยอะแยะมากมายที่คุณแบบจะเดินอ่ะมันไม่ได้มีแค่ที่เขารีวิวกันอ่ะมันไม่ได้มันมีเยอะแยะมากมายแค่รู้สึกว่าเราต้องเป็นเหมือนทรโขงช่วยประกาศว่ามันมีที่ตรงนี้อยู่ประมาณนั้นใช่ก็ดีนะแล้วเหมือนพี่เคยเล่าให้ฟังว่าแบบสิ่งที่พี่ทำมันแอบไปขัดขากับแบบพ่อค้าแม่ค้าบางคนด้วยอันเนี้ยผมก็มันเป็นเรื่องที่คือพอเราลงไปเล่นคอนเทนต์พวกเนี้ยมันก็จะดีฟลงไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะลงค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆก็แต่ผมอ่ะคือผมจะยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่หาของเจ้าถิ่นอ่ะเรียกง่ายๆว่าเจ้าถิ่นแล้วกันผมอ่ะต้องบอกตามตรงนะผมกล้าพูดกับกล้องเลยนะว่าผมไม่ใช่พ่อค้าเนาะผมเป็นแค่คนนำเสนอฉะนั้นบางครั้งพ่อค้าแม่ค้าจะคิดว่าผมอ่ะสามารถที่จะเข้าไปที่โกดังเพื่อจะไปเห็นของก่อนหรือเข้าไปดูของก่อนผมพูดตามตรงเลยนะผมเข้าโกดังไหนผมไม่เคยซื้อของเลยนะคือผมไม่สามารถใช้อภิสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วพ่อค้าแม่ค้าทุกคนน่ะคุณรู้ไหมว่าโกดังอ่ะพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนแม่งหัวกันสนุกเลยอ่ะหัวยังไงอ่ะอันนี้มันเรื่องแบบสนุกมากเลยนะคือคุณรู้ไหมว่าพ่อค้าแม่ค้าเวลาเข้าโกดังที่นี่เนี่ยไอ้ที่คุณบอกว่าไปโกดังแล้วไม่เจออะไรเลยอ่ะไปโกดังไม่เจอก็คุณไม่ได้ไปวันเปิดอ่ะวันเปิดนั่นแหละคือวันที่พ่อค้าแม่ค้าทุกคนทั่วสารทิศอ่ะสิงเสือกระทิงแรดแล้วแม่งจะมารวมกันที่เนี่ยแม่งจะมารวมกันที่วันเปิดนั่นแหละแล้วมันก็จะแบบคุณใส่ไหนเสื้อผ้าใช่ไหมคุณใส่ไหนนาฬิกาใช่ไหมคุณใส่ไหนกางเกงรองเท้าใช่ไหมคุณรวมกันรวมกันกูวิ่งเข้าไปทุกคนแม่งรู้แล้วโกดังจะลงมาโกดังอ่ะที่โกดังเขาจะลงรูปวันนี้เปิดสินค้าใหม่ถ่ายรูปร้านทุกคนแม่งส่องละซูมใช้โอ้โหแม่งทุกคนแม่งอย่างกับกูรูอ่ะรู้เลยว่าแบบของแม่งอยู่ตรงไหนอ่ะเดินเข้าไปมุมนี้นะอยู่ฝั่งซ้ายนี่กูวิ่งเอาของใช่ไหมทุกคนวิ่งเข้าไปทีเนี้ยเขาก็จะเอาของอ่ะที่เขาหยิบได้อ่ะมันรวมกันทางคุณป่ะทางคุณหยิบไปทางผมนี่เอามานี่คือเขาก็จะหัวกันแล้วที่เขาบอกกันว่าไปแล้วมันไม่เจอของไปแล้วมันไม่ได้ของอ่ะเพราะว่าคุณไม่ทันวันเปิดโกดังหรอกคุณไม่ทันวันเปิดโกดังคุณไม่ได้ไปวันเปิดโกดังไงเลยไม่มีของส่วนใหญ่อะครับโกดังอะมันคือการบิสเนสของมันคือการเปิดตู้ของเอาของมันลงเนาะของมันลงฉะนั้นของวันที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือวันเปิดโกดังวันเปิดตู้ด้วยเปิดตู้คุณไม่ได้รู้หรอกวันพิบลงของเข้าไปนี่แหละวันที่เปิดวันแรกนะถามว่าทำไมเขาไม่ทยอยอะทำไมไม่ทยอยลงอ่ะพี่แบบทยอยอาทิตย์นี้ลงอาทิตย์นั้นลงจะได้ของไม่ได้
กระจัดกระจายหน่อยสิไม่ใช่ว่าลงวันเดียวถ้าเขาทยอยลงอะลงเป็นเดือนอะของมันก็ไม่หมุนเขาลงวันเดียวเขาได้ทุนคืนได้ครึ่งหนึ่งได้ 70% เขาเอาตังค์ไปซื้อตู้ใหม่อาทิตย์หน้ามีคนมาใหม่เขาทำเป็นวงจรอย่างเงี้ยวงจรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าหลังๆมาเริ่มแบบมีพ่อค้าเพราะว่าผมคืออันนี้พูดตามตรงนะว่าแบบผมไปโกดังแต่ละที่อ่ะเขาเชิญผมไปการที่ผมไปในโกดังอ่ะคือผมไม่ได้ไปเพื่อไปขัดขาพ่อค้าแม่ค้าผมไปเพื่อทางร้านอ่ะเขาอยากต้องการทราฟฟิกมากขึ้นทราฟฟิกคนรู้จักมากขึ้นผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องพรีเซนต์ร้านนั้นแต่พ่อค้าแม่ค้าอาจจะเข้าใจผมว่าผมเป็นคนไปเปิดน้ำแรกบ้างเปิดวาร์ปให้คนอื่นมาหมายแตกแล้วอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆไม่อยากให้มองอย่างนั้นคือผมก็จะพยายามไปให้ทุกที่นะครับคือวันนี้โกดังเนี้ยคุณอาจจะรู้ผมอาจจะไปเปิดหมายให้คุณแต่โกดังอีกต่อไปอ่ะที่ผมไปรีวิวอ่ะมันอาจจะเป็นโกดังที่คุณไม่รู้ก็ได้ฉะนั้นนะครับขอความกรุณาเจ้าถิ่นทุกคนนะครับเอ็นดูผมด้วยเวลาผมไปโกดัง แต่ว่าเอาจริงๆเรื่องนี้ก็ยากคือเอาจริงอ่ะคนที่เสียผลประโยชน์อ่ะก็คือคนที่คิดว่าพี่เป็นน้ำแรกทั้งที่เขาเป็นน้ำแรกอยู่ใช่ถูกต้องจริงๆแล้วคนทั่วๆไปธรรมดาที่ไปแล้วไม่ได้ของอ่ะก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นน้ำแรกทั้งที่จริงๆไม่ใช่คนทุกคนน่ะจะคิดว่าผมอ่ะเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลอดเวลาผมไปหยิบนาฬิกามาถ่ายนู่นนี่นั่นจะชอบมาอินบ็อกซ์มาถามผมว่าซื้อไหมผมไม่ได้ซื้อนะครับของทุกอย่างต้องวางที่เดิมไม่ใช่ว่าผมเข้าไปก่อนโกดังแล้วเข้าไปแล้วนาฬิกาหายขึ้นมานะแล้วผมก็เข้าไปคนเดียวได้ผมตายดิทีเนี้ยเขาจะหาว่าผมเข้าไปเพื่อจะหยิบของชิ้นนั้นแล้วก็แอบซ่อนไว้เพื่อซื้อเก็บไว้ไม่ใช่จริงๆผมไม่ใช่นะผมก็ยังวางไว้ที่เดิมแหละผมยังวางไว้ที่เดิมเพราะว่าผมเข้าโกดังผมไม่เคยซื้อเลยสักชิ้นต่อให้เป็นโกดังคนรู้จักต่อให้เป็นผมก็จะวิ่งพร้อมๆคุณนั่นแหละคุณลองสังเกตเถอะถ้าผมเจอผมอะถ้าผมอยากจะไปซื้อของนะผมจะอยู่หลังคุณ ผมจะวิ่งตามอยู่หลังคุณนั่นแหละเพราะว่าผมต่อให้ผมคือหลักการคือผมจะเวลาจะเข้าไปโกดังใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้าร้านเขาก็จะบอกอยากเห็นโกดังเปิดไหมเอ้าผมอยากเห็นครับทำไมไม่อยากเห็นอะไรเงี้ยผมก็จะเข้าไปก่อนสมมุติโกดังเปิด 10 โมงนะผมก็จะเข้าไป8 โมง 9 โมงเข้าไปถ่ายก็พ่อค้าแม่ค้าก็รออยู่ข้างนอกแล้วพอผมจะเข้าผมก็จะเอาตัวผมออกไปข้างนอกเพื่อเป็นการป้องกันคอรหาว่าผมอยู่ในโกดังแล้วก็เก็บของเอาไว้บางครั้งแบบนาฬิกาเสื้ออะไรเงี้ยผมอาจจะรวบไว้จริงๆไม่ใช่นะครับผมก็เอาไปวิ่งพร้อมกับคุณนั่นแหละแต่ผมของวางยังไงก็วางอย่างนั้นอ่ะไม่เคยเลือกที่จะเก็บของเพราะว่า1ผมไม่ได้ทำอาชีพนี้ผมไม่ใช่เป็นพ่อค้าผมไม่ได้เป็นคนที่หาของแล้วมาจับมาขายหน้าชีพผมคือรีวิวเท่านั้นแต่สิ่งที่พี่พูดตอนแรกคือแบบวันที่เขาเปิดไม่ใช่วันที่ตู้ลงหมายความว่าจริงๆแล้วมันมีน้ำแรกก่อนใช่ไหมไม่ครับไม่มีเวลาตู้ลงอ่ะเขาต้องจัดของคุณของมาเป็นตู้เนาะคือคุณลองนึกภาพดูคือของมันอัดมามันสเปะสปะของแบบของเล่นของจิปาถะของอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่สามารถที่จะเทแล้วก็ขายได้เลยเขาก็ต้องทำราคาเนาะเทของเตรียมของจัดของว่าจะขึ้นเชลฟ์ขึ้นอะไรทำราคาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูประเมินของนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปคือมันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกผมไม่กล้าพูดอย่างนี้ว่ะคือมันอาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่รู้แต่เท่าที่ผมรู้คือส่วนใหญ่โกดังอ่ะเขาขายวันแรกพร้อมกับทุกๆคนแหละที่เห็นน่ะเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะมาเปิดขายก่อนได้เพราะว่าอย่าลืมนะทุกคนน่ะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนน่ะรู้ราคาอยู่แล้วเขาก็ทำราคาเลยราคาสูงๆมึงซื้อไหมวันแรกไม่ซื้อใช่ไหมโอเควันที่2คุณลดวันที่2ไม่ซื้อใช่ไหมวันที่3ราคาเขาจะดูราคาตั้งแต่วันแรกเลยว่าถ้าสมมติราคานี้สูงเกินไปราคาวันที่3เนี่ย
อาจจะซื้อน่าอาจจะใช่ราคาของเขาอาจจะไปต่อได้อะไรก็ว่าไปนู่นนี่นั่นมันมีเทคนิคเยอะแยะไม่หมดเลยเพราะโกดังก็เป็นผมว่าถ้าในเชิงตลาดนั้นแล้วกันผมว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของมือสอง90% เลยเอามาจากโกดังญี่ปุ่นเอามาจากโกดังญี่ปุ่นจากของดีของไม่ดีไม่รู้นะของโลของอะไรก็ว่าไปนู่นนี่นั่นแต่ส่วนใหญ่มาจากโกดังญี่ปุ่นส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูนะอันนี้ไม่รู้ผิดแปลกอะไรผมไม่รู้แต่รู้เท่าที่รู้เมื่อก่อนผมเดินผมยังเจอของแบบยุโรปของอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะเริ่มมีแหล่งเริ่มดูก็แต่ทุกวันนี้ตลาดทั่วไปก็มาจากโกดังญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ใช่ก็ประมาณนั้นมันมีโกดังแบบจากที่ไหนบางพีที่พี่ทำมาโอเคมีญี่ปุ่น หลักๆโกดังคือเท่าที่ผมรู้นะคือตอนนี้ที่ประเทศไทยนิยมโกดังญี่ปุ่นกันโกดังญี่ปุ่นนิยมกันมากแล้วก็จะเป็นโกดังยุโรปจะเป็นถ้าโกดังยุโรปมันจะเป็นถ้าจะเป็นโกดังฝั่งแบบสแกนก็จะมีทำเรื่องเท่าที่ผมรู้นะมันจะเป็นทำเรื่องไม่ใช่ทำเรื่องเฟอร์นิเจอร์แต่จะไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรเพราะว่าคนที่ทำเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งโซนอีสานเยอะโซนอีสานมีหลายโกดังมากที่นำเข้าของเองทั้งแบบเจ้าใหญ่เจ้าเล็กมีหมดเลยนะบางคนเขาก็เป็นมือซื้อหมายถึงว่าแบบผมไปตามงานแฟร์อย่างเงี้ยผมรู้ว่าอย่างเต๋าอย่างเงี้ยเป็นคนเก็บมิสเซนจูรี่โมเดิร์นเขาก็จะไปไล่ซื้อมิสเซนจูรี่โมเดิร์นหมดไล่ซื้อตามเดนมาร์กตามนอร์เวย์ตามสวีเดนอะไรเงี้ยจะไล่ซื้อหมดสมมุติว่าอย่างผมชอบอีเกียอย่างเงี้ยเขาจะไปซื้ออีเกียเก่ามาหมดซื้อตุนเขาชอบแบบงานคลาสสิกงานแบบงานแนวแบบอาร์ตอะไรเงี้ยแบบพวกแบบหลุยเหลยอะไรก็ว่าไปนะก็จะไปไล่ซื้อเก็บพวกเก่าก็จะมีสายแต่มันจะอยู่ในโซนฝั่งอีสานซะเยอะคือเขาไปซื้อแล้วเขาทำตู้เองแล้วมาขายอย่างเงี้ยหรอมันมีทั้งสองแบบคือขายส่งด้วยแล้วก็เปิดขายเองด้วยงงไหมไม่งงขายส่งด้วยก็คือหมายถึงว่ามันก็เป็นเหมือนโกดังญี่ปุ่นนั่นแหละที่แบบว่าวันเนี้ยเขาจะเปิดโกดังกันแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าจ๋าทุกคนเจอกันนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าทั่วประเทศไทยที่เล่นสายนี้ก็จะอยู่ที่นี่กันหมดอะไรอย่างเงี้ยก็แต่มันก็จะเป็นมุมลับๆเหมือนกันมุมลับๆอย่างกล้องฟิล์มอย่างเงี้ยกล้องฟิล์มใช่ไหมกล้องแบบกล้องอนาล็อกพ่อค้าแม่ค้าทุกคนก็จะรู้ว่าโกดังเนี้ยทุกคนก็จะไปวิ่งกันที่โกดังนี้ผมก็จะเห็นหน้าตาพ่อค้าแม่ค้าบนตึกเมกะวังบูรพาทุกคนอยู่ที่โกดังแห่งนี้ในวันนี้ ผมก็จะทุกคนก็จะรู้จักผมนะ ผมก็จะแบบคือมันมีอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายจิปาถะพอยิ่งผมลงไปเกี่ยวของมือสองเยอะผมก็จะเจอคนเล่นแต่ละสายเยอะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นกล้องไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โอ้โหเยอะแยะไปมากมายเต็มไปหมดจิวเวลรี่ก็มีเพียบไปหมดก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเหมือนกันนะแต่ละตลาดกับของมือสองตลาดกับโกดังญี่ปุ่นก็มันมีความรีเลทอยู่เหมือนกันมันมีความรีเลทแต่โอเคแหละผมจริงๆที่ผมอยากถ่ายตลาดเพราะว่าผมไม่อยากไปแตะต้นน้ำมากมันไปกระทบเพราะจริงๆมันเป็นเชนเนาะมันเป็นเชนที่มันต่อกันคือจริงๆพวกโกดังพวกนี้เป็นต้นน้ำของที่จะไปถึงตลาดใช่คนพอรู้ว่าต้นน้ำอยู่นี่ก็อยากจะมาตัดของกันนึกออกมั้ยต่อให้เป็นผู้บริโภคก็ตามต่อให้เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ตามอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้ของดีในราคาที่ถูกต้องทีเนี้ยอีกเชนนึงที่กำลังคุยอยู่เมื่อกี้ก็คือมันจะมีฝั่งของไบเออร์คือคนซื้อก็คืออาจจะเป็นเจ้าของโกดังที่บินไปซื้อเองใช่แล้วก็มีประเภทอื่นอีกคือเขาซื้อตู้สำเร็จมาก็มีตู้สำเร็จเหรอถ้าในเชิงของผมตู้สำเร็จไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคือตู้สำเร็จไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะซื้อแบบคือเลือก
เลือกซื้อแล้วยัดเข้ามาคืออย่างสมมุติว่าผมรู้จักกับคนขายคนนึงแล้วกันคนขายคนนึงอ่ะเขาบอกว่าทุกๆ3 เดือนเขาต้องบินไปหาของเขาต้องบินขึ้นไปหาของแล้วซื้อของใส่ตู้ใส่เสร็จปุ๊บเขาบินกลับมาใช่ไหมเขาบินกลับมาตู้มาส่งปุ๊บเขามีอีกตู้หนึ่งอยู่กลางทะเลละเขาขึ้นไปหาของใหม่อีกรอบหนึ่งพอเขาบินกลับมาตู้ที่อยู่กลางทะเลกลับมาอีกรอบเขาทำเป็นเหมือนไซเคิลอย่างนี้เลยทำเป็นวงจรแบบอย่างนี้เลยแต่คือผมคิดว่าสำหรับที่ผมรู้จักอ่ะในเชิงของโกดังยุโรปอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเลือกซื้อเองเพราะของมันมีราคาของมันแพงอ่ะของมันแพงอะเนาะบางครั้งซื้อไปก็ติดมืออ่ะเขาก็ต้องเลือกคนถ้าคุณไม่เป็นของอ่ะใช่สมมุติคุณจะเข้าเนี่ยคุณต้องมียอดนะเอาหรอใช่คุณต้องมียอดนะไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าคนแรกแล้วคุณไม่มียอดตายนะคุณต้องซื้อยอดเขาเท่าไหร่ต่อเดือนบอกได้ไหมเป็นล้านรู้อะพี่รู้จริงๆเป็นล้านนี่คือเท่าไหร่อย่างคือเขาแบ่งเป็นเทียร์เลยเหรอน้ำแรกเข้าก่อนผมเชื่อว่าเท่าที่ผมรู้จักอ่ะสมมุติว่าในสายเฟอร์นิเจอร์นะก็เรียกว่าแบบเจ้าใหญ่อ่ะคนเนี้ยจะต้องเข้าไปคนแรกแล้วก็ต้องมียอดซื้อตลอดมีเท่าไหร่ต้องซื้อให้หมดมีแบบมีแบบมีเท่าไหร่อ่ะมีแบบหมายถึงว่ามียอดแบบสมมุติว่าคุณซื้อเฟนเวิร์กแวร์มาคุณต้องเหมาเฟนเวิร์กแวร์ให้หมดเลยนะล้านหนึ่งสมมตินะคุณจะมาบอกเอาตัวนี้ไม่เอาตัวเนี้ยเอาโมสกินอย่างเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้ละคุณต้องเหมาให้หมดอย่างนั้นคือถ้าคุณมาทางเนี้ยสมมติมามิสเซนนะคุณต้องซื้อมิสเซนให้หมดคุณมาโฟกใช่ไหมคุณซื้อโฟกให้หมดคุณซื้อแบบสไตล์แบบไม้บาโลฟสแกนดิเนเวียฝั่งยุโรปคุณต้องซื้อให้หมดอย่างเงี้ยสมมตินะแต่โอเคแหละพอมันเปิดรอบต่อไปมันเหลือนิดหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะโอเคค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าแต่มือแรกต้องซื้อเยอะสุดแล้วโอกาสที่จะเปิดตู้ต่อไปก็ค่อยๆที่จะแบบหมายถึงว่าโอกาสที่คุณจะได้เปิดต่อไปก็มีโอกาสสูงแต่ถ้าคุณซื้อไม่เยอะหลุดก็จบหลุดระบบก็จบก็ครั้งต่อไปก็ไม่ใช่คุณน้ำแรกใช่แต่คุณรู้ไหมมันมีทริคผมไปเจอมาล่าสุดเห็นเขาเล่าให้ฟังนะว่าแบบสมมุติว่าอย่างโกดังญี่ปุ่นสมมุติว่าคุณมองไม่เห็นเลยสมมุติว่าคุณเป็นบริษัทจากญี่ปุ่นนะคุณซื้อตู้ญี่ปุ่นคุณทำตู้ญี่ปุ่นส่งให้ผมแต่คุณเป็นคนญี่ปุ่นนะคุณเห็นของหมดทุกอย่างคุณส่งให้ผมส่งมาทั้งตู้เลยนะสมมติว่าส่งมาจำนวนหนึ่งผมก็ไม่เปิดตู้ผมก็ส่งให้คนหนึ่งให้คนบวกกำไรเลยบวกไปบวกทอดหนึ่งนะไอ้ตู้เนี้ยไอ้คนต่อไปน่ะแม่งเปิดตู้เอาของออกเอาของเก่าในโกดังมันใส่เข้าไปใหม่ปิดแล้วก็ส่งต่อแล้วคุณรู้ไหมมันไม่ชื่อคนนี้นะมันคือชื่อคุณนะเพราะว่าตู้นั้นน่ะแม่งชื่อตู้คุณไอ้เชี่ยโคตรดาร์กผมก็บอกว่าขายต่อให้ผมก็ขายต่อให้มันล่ะ นึกออกป่ะแม่งทีนี้ไม่รู้จะสืบต่อจากใครเลยแล้วเกมเหรอเกมดิมันมีวงโหเล่นสนุกวงจรแต่มันเรื่องพวกนี้มันเล่าให้ใครฟังมันก็ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังอ่ะแต่มันสนุกแล้วเวลายิ่งฟังยิ่งแบบโหมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะก็กูอยากได้ของใหม่แต่กดเอาของเก่าแม่งยัดเข้าไปถ้าเปิดมาทำไมมีแต่ของเก่าวะบริษัทเต๋าทำไมไหนบอกทำมาจากญี่ปุ่นเลยทำไมของมันเย็ดเน่าขนาดนี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีนะสนุกวงจรนี้แม่งมันตอนแรกเมื่อกี้พี่เล่าฝั่งยุโรปนะยุโรปส่วนมากก็จะเป็นเจ้าของไปซื้อเองไปพลิกเองเพราะของมันแพงแต่ฝั่งของไอ้พวกคอนตู้ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาจะซื้อกับญี่ปุ่นเขาไม่บินไปซื้อเองค่ะเพราะผมนึกภาพไม่ออกว่าคนไทยจะบินไปซื้อของที่ญี่ปุ่นทำตู้ซื้อไม่ได้ใช่ป่ะซื้อไม่ได้ถ้าคุณไม่ใช่รถนะหมายถึงว่าถ้าเป็นรถก็ไปตัดหัวตัดอะไรก็ว่าไปแต่ของญี่ปุ่นคุณซื้อได้ที่ไหนของญี่ปุ่นมันต้องซื้อตับ City Office คุณรู้ใช่ไหมว่าแบบสมมุติว่าของเก่าๆของหลุดตามบ้านของอะไรกันเนี้ยของแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ของจิปาถะคือคุณต้องไปซื้อกับบริษัทที่ญี่ปุ่นนะคุณไม่สามารถที่จะไปซื้อได้เพราะว่าคุณไม่มีใบประมูลของพวกนี้มันจะอยู่ตาม City Office ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนเทศบาลเหมือนจัดการขยะอะไรก็ว่าไปนู่นนี่นั่นแล้วคุณบริษัทพวกนี้ก็จะไปไล่ซื้อมาก็จะมาแบ่งเพศว่าแบ่ง
ของเล่นเด็กเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ของจิปาถะอะไรก็ว่าไปแล้วมันก็จะทำตู้ขึ้นมาส่งมาออเดอร์อะไรก็ว่าไปนู่นนี่นั่นก็คือคุณคนไทยไม่สามารถที่จะไปซื้อได้เพราะว่ายกเว้นคุณจะไปดีลกับบริษัทญี่ปุ่นเท่านั้นแต่โอเคแหละมันอาจจะมีแบบในตู้ผมขอเป็นเสื้อผ้าอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่เอาของเล่นเด็กเลยตู้นี้ผมขอแต่ของเล่นเด็กหมดเลยครับแต่ผมไม่เอาเสื้อผ้าเลยอันนี้อาจจะได้แต่ถ้าจะมานั่งแบบโอ้โหเลือกในไม่ได้ผมว่ายากแต่ไม่รู้นะว่ามีหรือไม่มีแต่ผมคิดว่ายากเพราะว่าบริษัทพวกนั้นน่ะเขาไม่ได้ขายให้คุณอย่างเดียวมาเลเซียก็เล่นนะครับอินโดนีเซียก็เล่นนะครับเล่นทุกที่นะครับของโกดังญี่ปุ่นทุกที่เล่นหมดไม่ใช่ว่าพลาวว่าที่ไทยไม่มีแต่โกดังญี่ปุ่นทุกที่มีหมดจักรยานอะไรเงี้ยส่งไปนู่นอินเดียที่ผมเคยได้ยินนะแอฟริกันส่งไปนู่นบังกลาเทศอะไรเงี้ยมีเยอะแยะไปหมดวงจรของมือสองมันสนุกนะถ้าคุณยิ่งศึกษาเข้าไปเยอะๆยิ่งรู้เข้าไปเยอะๆจะยิ่งแบบโหเห็นแบบโมเดลมันเห็นตั้งแต่ต้นน้ำอะไรเงี้ยสนุกผมรู้สึกว้าวทุกครั้งเลยนะจากแบบผมล่าสุดผมไปเดินที่หนึ่งเว้ยผมไปร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งไปเดินเล่นอะไรเงี้ยก็คุยเปะสปะน้องก็บอกผมว่าพี่ผมตามพี่มานานแล้วนะบอกอุ้ยขอบคุณมากอะไรก็ว่าไปก็คุยไปสีจะสาไปเขาบอกว่าผมดูตั้งแต่พี่เดินตลาดนัดจนวันนี้พี่แม่งไปถ่ายแบบอยู่ต้นน้ำอยู่ญี่ปุ่นแล้วผมมานั่งแบบผมก็ขอบคุณมากอะไรเงี้ยแต่พอผมกลับมาผมนั่งนึกย้อนกลับไปดูผมระยะเวลามันเดินทางมาได้ไกลเหมือนกันนะหมายถึงว่าจากสิ่งที่ผมชอบจากสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบเดินตลาดชอบเดินโกดังจนวันเนี้ยผมได้ไปทำงานที่เป็นรีวิวที่แบบในญี่ปุ่นได้เห็นต้นน้ำผมรู้สึกว่าผมไม่คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้นะหมายถึงว่าแบบมันไม่สามารถที่จะแบบมีโอกาสได้มาขนาดเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคือเนื้อตัวของผมผมจะชอบสมัยตอนเด็กๆผมจะชอบแบบว่าแบบไปเดินตลาดนัดนินจาอย่างเงี้ยอย่างที่คุณอาขายกล้องให้ผมผมอยากถามว่าพี่ไปซื้อยังไงวะที่บ้านฝรั่งไปซื้อยังไงพี่ในกาญี่ปุ่นพี่ไปซื้อกล้องเนี่ยพี่บอกผมหน่อยดิพี่ไปเอาที่ไหนจะมีคนไหนบอกผมไม่มีเนี่ยผมอยากจะเป็นคนกระบอกเสียงว่าโอ้ยนี่โกดังนี้นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยคุณไปเอาสิครับเผื่อวันนึงเด็กเด็กแบบเด็กพวกนี้ที่เขาหาของเขาไปถามพ่อค้าแม่ค้าไม่มีใครตอบหรอกแต่ผมอยากจะเป็นคนนั้นที่ช่วยเขาเริ่มต้นในทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเขาอาจจะเป็นพ่อค้าขายนาฬิกาเล็กๆอยู่หัวมุมตลาดอะไรเขาโดยที่เขาเห็นคลิปผมไปเดินวันเปิดโกดังอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนู่นนี่นั่นคือผมอาจจะเป็นกระบอกเสียงช่วยเขาในการหาของชี้เป้าลับๆอะไรประมาณนั้นอยากจะแบบอยากจะพยายามแบบอยากให้เป็นตัวเองเป็นแบบนั้นถ้าแบบจำกัดความนะแต่เอาจริงๆปฏิเสธไม่ได้ว่าอีกมุมนึงพี่ช่วยคนใช่ไหมแต่อีกมุมนึงพี่ก็ทำร้ายคนเหมือนกันนะโหอันนี้มันใช่ป่ะใช่มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่ะดาบสองคมใช่แต่คุณลองนึกดูดิว่าคือมันเป็นเรื่องที่ลำบากใจอยู่นะแต่ผมมององค์รวมว่าใครได้ประโยชน์มากสุดมันรวมกับใครเดี๋ยประเด็นนึกออกปะคือรวมพี่กับรวมเขารวมคน รวมคนหาของกับรวมคนที่แบบทำอาชีพเดิมอยู่แล้วมันคนละรวมกันเลยเว้ยพี่คืออันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะแบ่งอย่างนี้ดีกว่าเนาะคือตอนเนี้ยช่องผมเนี่ยทำโดยการกุศลทำโดยที่ไม่มีเบเนฟิตอะไรเลยคือการรีวิวตลาดนั่นคือการรีวิวปลายทางนะของเชนเนี้ยแต่โอเคแหละโกดังญี่ปุ่นมันขึ้นมาทับกับ
เชนอีกเลเยอร์หนึ่งอีกเลเยอร์หนึ่งผมเลือกที่จะทำรีวิวโดยที่ต้องรับเงินค่าจ้างฉะนั้นมันก็จะกองผมได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะว่าแบบโอเคถ้าคุณแบบอยากจะให้ผมรีวิวแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมขับรถไปผมน้ำมันผมก็ต้องเติมนะผมก็ไม่ได้เอาน้ำประปายัดเข้าไปในรถ ผมก็ต้องเติมนึกออกปะมันก็ต้องโอเคแสดงว่าผมก็จะใช้วิธีการว่าถ้าร้านเขาจ้างผมก็ถึงจะทำรีวิวแล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่าก็ตัดสินใจว่าตลาดเนี่ยกูถ่ายให้ฟรีหมดถ้ากูไปแล้วกูชอบนะแต่โกดังมือสองมึงต้องจ้างกูเพื่อจะทำอะไรประมาณเนี้ยมันจะได้แบบรู้สึกผิดน้อยลง เอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้รู้สึกผิดน้อยลงก็ทำยังไงได้ลูกค้าเขาจ้างอะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เอาโอเคพี่ผมไม่ทำผมก็ลูกค้าเขาจ้างอะผมก็ต้องทำอย่างนั้นเอามันต้องเป็นท่านี้ก่อนนะไม่รู้อ่ะ จริงๆก็เข้าใจแหละมันเป็นดาบสองคมคุณแบบจริงๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นกลไกใช่ผมว่ามันเป็นทุกเกือบทุกธุรกิจละวะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็น มันก็บอกยากอยู่อ่ะยิ่งลงลึกมันก็จะยิ่งเข้าไปลึกอ่ะคุณเข้าใจผมใช่ไหมล่ะผมว่าเข้าใจพี่แต่มันเป็นสิ่งที่ต่อให้เราไม่ทำคนอื่นก็ทำอ่ะมันเป็นกลไกตลาดอ่ะใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไปแบบนั้นอ่ะคือโอเคละเจตนาแรกพี่อาจจะแบบช่วยพ่อค้าแม่ค้านะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พี่ทำวันนี้มันอาจจะกลายเป็นทำร้ายพ่อค้าแม่ค้านะพี่เข้าใจปะเข้าใจแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกคือต่อให้เขาไม่จ้างพี่เขาไม่จ้างคนอื่นเจ้าของโกดังอ่ะเขาก็ต้องการหาลูกค้าที่เขาสามารถไม่รู้อาจจะขายดีขึ้นหมายถึงเจ้าของโกดังอ่ะนะในพาร์ทของเชนอีกเชนนึงอ่ะในอีกต้นน้ำอีกต้นน้ำนึงอ่ะเขาก็อยากได้ลูกค้ามากขึ้นอ่ะเขาก็ต้องหาคนอื่นหรือใครสักคนที่แบบสามารถช่วยให้เขาขายดีขึ้นอ่ะแต่มันก็จะทำลายมันเป็นโดมิโนกันอยู่แล้วอ่ะก็เข้าใจอ่ะมันก็ต้องเป็นท่านี้อ่ะเพราะว่าผมว่ามันถ้าคุณจะมาแบบรักพี่เสียดายน้องมันก็ไม่ได้อ่ะนึกออกปะคือผมในฐานะที่ตัวเองเป็นสื่อก็พยายามแบบลงไปในลึกหมายถึงว่าลงไปในหลายรูปแบบให้คนเห็นนะพยายามอยากจะแบบรีวิวตั้งแต่ตลาดโกดังถึงนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผมก็จะพยายามเขาเรียกว่าอะไรผมพยายามให้ความรู้โดยแบบรวมๆมันเนาะใหญ่ๆไม่อยากจะแบบตีกรอบว่าตัวเองแบบกูรีวิวแม่งกูจะชี้ช่องให้แต่พ่อค้าแม่งผมเจ้าถิ่นมึงตายแน่มึงเจอคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเป็นแบบอย่างนั้นล่ะไม่อยากเป็นแบบนั้นคือก็เรียกว่าแบบผมอยากให้ทุกคนมันเป็นคอมมูนิตี้ดีกว่ามันเป็นคอมมูนิตี้ของคนหาของแต่ในโลกความเป็นจริงมันเป็นยากเว้ยพี่จริงถูกต้องมันไม่มียูโทเปียแบบนั้นแล้วอะไรแบบผมเข้าใจนะแต่ก็โอเคแหละมันพอมันเดินมาไกลอ่ะระยะเวลามันเดินมาไกลมันก็ต้องลงลึกไปเรื่อยๆพยายามแบบถ่ายทอดอะไรที่เขาไม่ได้เห็นนะเนาะก็นั่นแหละประมาณนั้นผมว่าสิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งของอาชีพหรือหน้าที่ของคอนเทนต์ครีเอเตอร์เลยอะผมเองก็ขาข้างหนึ่งก็เป็นแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจคือมันมีมิติเยอะที่ต้องคิดอ่ะใช่มันมีคนเสียมันมีคนได้ใช่ถูกต้องจริงๆการเป็นครีเอเตอร์มันก็เป็นดาบทั้งสองคมนะสำหรับผมนะในยิ่งคุณลงลึกเท่าไหร่มันก็จะมีคนบาดเจ็บเยอะมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าคุณแบบผิวเผินคุณทำแบบโอเคผมว่ามันก็จะตันพอมันตันไปปุ๊บคุณก็จะอยากลงไปลึกขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่คุณต้องยอมไม่ได้อะผมไม่รู้สึกอะมันต้องหาจุดลงตัวให้ได้ดีกว่าสำหรับผมนะสำหรับผมก็พยายามหาอยู่ว่าแบบเดี๋ยวผมจะเจอนู่นเจอนี่อะไรเงี้ยผมจะต้องทำยังไงดีว่าให้คนมันแบบรับแรงกระทบได้น้อยที่สุดแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่กระเพื่อมเลยมันต้องกระเพื่อมแหละแต่กูจะกระเพื่อมยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราชี้ช่องใช่ไหมของเขาขายได้เหมือนเดิมนี่
ของเขาขายได้เหมือนเดิมใช่ไหมโอเคแล้วไงก็คนที่มาซื้อก็เป็นพ่อค้านี่หว่าก็เป็นพ่อค้าแนวใหม่อะไรอย่างเงี้ยพ่อค้าใหม่ก็เจ้าถิ่นมึงอาจจะได้10ชิ้นตอนนี้มึงอาจจะได้3ชิ้นแทนแต่ไปอยู่กับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะคิดแบบนั้นนะว่าอาจจะคิดแบบนั้นเพราะว่าเป้าหมายของผมคือผมช่วยกระจายแบบหมายกระจายแบบแหล่งช่องทางหากินคนมิตรรักนั่นแหละว่าไปหาของหานู่นหานี่อะไรก็ว่าไปไม่รู้ว่ะก็ อีก5 ปีข้างหน้าก็อาจจะไม่ได้ทำตรงนี้ก็ได้อาจจะเบื่อไม่ได้ไม่แน่หรอกชีวิตคนเรามันก็ผมแค่ตอนนี้แค่รู้สึกว่ามันสนุกมันผมไม่อีดออดเลยกับการที่ผมจะไปเดินตลาดเลยเดินโกดังไม่อีดออดเลยไปเดินของมือหนึ่งซึ่งเนี่ยตอนนี้ผมก็มาทำของมือหนึ่งไงคุณ ผมก็พยายามหาตัวตนใหม่ไงคุณจะมาบอกว่าผมโอ้โหจะไปชี้ช่องอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ไงก็ตอนนี้ก็ผมมาหาของที่ตอนนี้ผมกำลังเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนขวัญใจของคนรับหิ้วนะตอนนี้อาชีพใหม่มีคนรับหิ้วเลยนะมีคนติดตามพี่ทำอาชีพโอ้ผมรับหิ้วครับผมติดตามพี่อยู่เวลาผมไปงานรีวิวผมก็รับหิ้วตัวละ30 บาทตัวละ20 บาทตัวละ50 บาทอย่างเงี้ยเหมาไปเลยกล่องละ100 10 ตัว100อะไรก็ว่าไปก่อนผมมาขายมือ2ผมรับหิ้วนะขี่มอไซค์ต้องไปซื้อแบบของงานเซลล์อย่างเงี้ยใช่เนี่ยผมก็เลยแบบเหมือนผมกำลังแบบเป่าประกาศอยู่ว่าเนี่ยคุณจะได้คุณมองเห็นโอกาสอะไรในคลิปผมบ้างล่ะถ้าคุณมองเห็นโอกาสคุณเชิญเลยครับช่องผมก็ยินดีด้วยถ้าคุณมองว่ามันไปทับลายของคุณก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าคุณมองเห็นโอกาสคุณได้การเจริญเติบโตในอะไรก็ว่าไปผมว่ามุมที่เราคุยกันอ่ะก็เป็นแบบเป็นมุมอินไซต์มากๆเป็นมุมลึกมากๆที่หลายคนแบบรู้แต่ไม่กล้าพูดก็มีนะใช่ก็เพราะมันมีความเป็นผลประโยชน์กันอยู่อ่ะใช่ใช่ใช่มันจริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของธุรกิจอะเนาะแต่เข้าใจว่าคือผมมีหน้าที่สื่อเป็นสื่อเนาะผมก็ต้องพยายามนำเสนออะไรที่คิดว่าทุกคนแบบใหม่ๆอ่ะนำเสนออะไรพวกนี้ใหม่ๆอ่ะให้คนดูผมเชื่อว่ามันก็มีบางคนอ่ะที่มันไม่รู้มันก็คงมีแบบเด็กๆที่สมัยก่อนเด็กๆที่ผมตั้งคำถามว่าเฮ้ยผมจะไปหาของชิ้นนี้จากที่ไหนพี่ไปซื้อของเหมากองนาฬิกาเนี้ยมาจากที่ไหนพี่ไปเอากางเกงรีวายมาจากไหนอะไรก็ว่าไปนู่นนี่นั่นคือผมก็อยากตอบคำถามเด็กๆพวกนี้นะบางครั้งเด็กๆพวกนี้เขาอยากจะทำอาชีพไม่ได้แค่เดินตลาดปัดบางครั้งการที่แบบผมเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนชี้เป้าให้กับพ่อค้าทุกคนอะไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หน้าเก่าเอางี้ดีกว่าผมพยายามจะแบบบอกตรงนั้นนะแต่ใครจะตีโจทย์ว่าผมเป็นคนที่แบบไปทำลายฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็แล้วแต่อันนี้แต่คือผมพยายามต้องเข้าใจเป้าหมายผมก่อนว่าผมพยายามจะเป็นคนที่หาแหล่งลับๆหาเป็นขวัญใจของพ่อค้าแม่ค้าแล้วกันในการหาของอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมจริงๆพี่ก็ทำหน้าที่ทำอาชีพของตัวเองอะถึงแม้ว่าเป้าหมายแรกวัตถุประสงค์แรกมันจะตั้งไว้ว่าเพื่อช่วยก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าสิ่งนี้มันกระทบอยู่แล้วอะเราจะรู้หรือเราไม่รู้อะมันกระทบอยู่แล้วมันก็คล้ายๆแบบเหมือนคนขายอาหารอะอยู่ดีวันนึงขายดีขึ้นมาแล้วมันไปกระทบกับแหล่งวัตถุดิบที่จะต้องซื้อมากขึ้นมันก็ไปกระทบกับธรรมชาติเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันกระทบอยู่แล้วอ่ะก็มันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะคุณมันยิ่ง พูดไปมันก็รู้สึกแบบคือมันก็เป็นเรื่องปกติของวงจรเนี้ยนะคือของมันมีเท่าเดิมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณก็ถ้าคุณอยากจะหาปลาเยอะคุณต้องก็ไปต้องหาแหล่งปลาเยอะหน่อยคุณต้องลงทะเลให้มันเชี่ยวหน่อยอะไรเงี้ยคุณก็ต้องแบบ
คุณจะมานั่งเฝ้าโอ้ทะเลนี้แม่งมีแต่กูคนเดียวก็ไม่ได้ไงผมก็จะพยายามแบบบอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามนะครับผมก็จะอะไรที่ผมบอกได้ผมก็จะบอกอะไรที่ผมบอกไม่ได้ผมก็กระทบเยอะผมก็จะไม่บอกอันนี้ก็พูดตามตรงได้เลยแค่นั้นสิ่งที่เราอ่านนี่กระทบเยอะป่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วครับผมว่าก็มีหนาวกันอยู่นะ มันก็เป็นแบบชุดประสบการณ์ของพี่แหละที่พี่ถ่ายทอดออกมาแต่ว่ามันอยู่ที่ใครจะตีความและอยู่ที่ว่าเขาจะมองมุมไหนมากกว่าถูกต้องถ้ามองในมุมของเด็กรุ่นใหม่ที่แบบหรือคนที่กำลังจะหาอาชีพมันก็คือมุมดีอ่ะใช่แต่ถ้ามองอีกมุมนึงสำหรับคนที่เสียผลประโยชน์มันก็คือมุมไม่ดีอ่ะก็เรื่องพวกนี้มันร้อยพ่อพันแม่คุณแม่งร้อยพ่อพันแม่คุณจะบอกคนเราแม่งคิดเหมือนกันมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะเอาเป็นว่าคือถ้าใครแบบสนใจในคอนเทนต์แบบผมเนี่ยมันก็คุณต้องติดตามได้เลยไม่ต้องกลัวผมเชื่อว่าคอนเทนต์ผมมันต้องสะกิดใจพวกคุณมากแหละว่าแบบผมถ้าคุณเป็นคนชื่นชอบแบบของมือสองหรือแบบชื่นชอบการหาของหรือแม้กระทั่งอีเวนต์ดีๆหรืองานลดราคาเนี่ยผมเชื่อว่ามันอาจจะมีเป็นส่วนเล็กๆสัก 10% แล้วกันแต่อีก 90% อ่ะมันยังเป็นประโยชน์สำหรับคุณเอางี้ดีกว่าประมาณนั้นผม ก็ดีนะไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไงก็พูดในฐานเนี้ยแบบนี้แล้วกันว่าตัวเองเป็นคนทำช่องก็พยายามแบบบอกแล้วกันว่าอะไรดีคุณก็เก็บไว้คุณเห็นประโยชน์อะไรจากคลิปผมคุณก็ช่วงชิงเอาแล้วกันครับโหเราก็คุยไปคุยมาก็เจาะลึกเหมือนกันนะไปเห็นอีกแง่นึงเหมือนกันนะของแบบคนหาของคนขายของคุณก็แบบพยายามแงะผมออกมาไกลจริงๆผมก็เดินตลาดก็ถ่ายโวยวายอยู่อะแต่คุณก็พยายามแงะขึ้นมาแต่ผมปฏิเสธไม่ได้นะมันมีมิตินี้อยู่แล้วถูกต้องจริงๆผมก็ไม่อยากจะแบบผมไม่ได้อยากจริงๆผมว่าคอนเทนต์อันเนี้ยที่เราพูดกันเนี่ยผมว่าผมไม่เคยพูดในคอนเทนต์ช่องตัวเองเลยนะแต่พอคือผมว่าเต่าเขาคงแบบได้เห็นอะไรบางอย่างแหละพอจากการคุยอะไรเงี้ยคุณก็เลยแบบเริ่มแบบว่าผมเจออะไรบางอย่างแบบนี้หรือเปล่าจริงๆกับผมเพราะว่าผมว่ามันก็เป็นทุกๆสาขาอาชีพแหละใช่แต่ผมไม่ได้เลือกที่จะพูดออกไปไงพอวันนี้ได้มีโอกาสพูดเงี้ยมันก็เป็นข้อดีนะที่คุณได้เห็นคลิปเนี่ยเพราะว่าคุณก็ได้เห็นวงจรของมือสองตั้งแต่แบบต้นน้ำยันปลายน้ำคุณได้เห็นแบบกระบวนการจัดการของพ่อค้าแม่ค้าที่วิ่งเข้าหาของซื้อของไปขายตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยกว่าจะมาวางอยู่ปลายน้ำให้ที่ตามตลาดนัดหรือของออนไลน์ให้คุณซื้อเนี่ยผมว่าคุณได้เห็นวงจรเนี้ยใหญ่ๆนะคุณจะเริ่มพอเข้าใจภาพแล้วว่าของมือสองมันเป็นในรูปแบบไหนแต่สำหรับผมพี่มันเป็นไปอย่างนี้อยู่แล้วอะหมายถึงว่าแบบต่อให้แบบไม่มีหลงไปหลงมาหรือไม่มี memory band ก็ตามอะพอมันมีอินเทอร์เน็ตผมว่าการที่คนทิ้งสู่คนใช้อีกคนหนึ่งอะมันตัดเชนไปเยอะมันพอมีอินเทอร์เน็ตมันตัดเชนทุกเชนไปหมดแล้วอะเพียงแต่ว่าของมันยังมีมหาศาลมากๆมันเลยทำให้สิ่งเหล่านี้ยังคงสามารถดำเนินต่อไปได้แต่มันก็จะค่อยๆถูกตัดไปเรื่อยๆถูกตัดไปเรื่อยๆยากไปเรื่อยๆถูกต้องขนาดแฟบเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนยังต้องขายแบบร้านแบบโชว์หวยอะไรกระจายเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว Shopee ก็คือจบถูกกว่าด้วยถูกต้องมันก็เหมือนกันอ่ะมันก็คือสิ่งเดียวกันอ่ะเพียงแต่ว่าเนี่ยพี่มาทำสิ่งนี้มันก็เป็นอาชีพให้พี่ได้ใช่แล้วมันอาจจะเป็นอาชีพให้คนอื่นๆได้อีกถูกต้องผมพยายามจะเป็นคนกลางที่ช่วยขับเคลื่อนวงการของมือสองเพราะคำพูดมันดูแบบไกลนะแต่คำว่าของมือสองผมมันไม่ได้แบบเสื้อผ้าหรือแบบเฟอร์นิเจอร์หรือเป็นอะไรผมรวมๆอ่ะเอางี้ดีกว่าผมพูดรวมๆแต่ผมอยากจะเป็นคนที่แบบผมเป็นกระบอกเสียงเล็กๆกระบอกหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยของมือสองมันมีให้คุณเลือกดูได้ตั้งแต่ราคา10 บาทจนถึงหลักล้านอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกตรงไหนผมพยายามแตะทุกมิติของมือสองหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นประเภทของตลาดราคาถูกๆจนถึงตลาดราคาแพงๆของตัวละ10 บาทกางเกงตัวละ10 บาทกางเกงตัวละหลายแสนบาทผมก็พยายามพาทุกคนไปดูผ
ผมก็ถึงบอกว่าผมจะพยายามจะทำหน้าที่ที่เป็นสื่อให้กว้างที่สุดให้ไกลที่สุดเท่าที่ผมจะมีคอนเนคชั่นมีแรงทำได้เอางี้ดีกว่าก็ประมาณนั้นถ้างั้นพี่มองหลงไปหลงมาในอนาคตยังไงอะถ้าพี่บอกว่าแบบพี่จะเจาะมือสองทุกอย่างคือผมไม่ได้บอกว่าผมจะอยู่กับของมือสองได้นานขนาดหมายถึงว่าผมก็ไม่รู้นะว่าอนาคตผมจะยังอยู่ในของมือสองหรือเปล่าแต่ผมของมือสองเป็นสิ่งที่ผมชอบนะโมเมนต์นี้ผมก็จะต้องทำมันให้ดีที่สุดผมมองว่าอนาคตของหลงไปหลงมามันอาจจะไปอยู่ตรงไหนไม่รู้แหละแต่คีย์ของมันอะคือมันอาจจะต้องช่วยคนรับหิ้วก็ได้อะไม่รู้เหมือนกันนะแบบผมอาจจะไปทำของใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่สามารถที่จะบอกอนาคตผมได้แต่เอาประเด็นหลักของมันคือผมจะพยายามเขาเรียกว่าอะไรอะพูดยังไงดีวะคือผมก็จะพยายามทำหน้าที่ต่อยอดในอาชีพของคุณละกันในอนาคตเอางี้ดีกว่าประมาณนั้นละกันว่าคลิปที่ผมจะลงหลังจากเนี้ยอีกต่อไปอ่ะผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรให้คุณแบบเก็บเกี่ยวมันได้เห็นโอกาสมันได้คนที่ติดตามจะได้บางสิ่งบางอย่างจากช่องถูกต้องผมไม่สามารถจะคอนเฟิร์มได้นะว่าผมจะทำของมือสองอะไรวันนึงผมอาจจะเบื่อแล้วก็ได้ของมือสองเพราะผมอาจจะเห็นมาทุกหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะแบบแต่โอเคแหละตอนนี้มันเป็นเรื่องที่มันกระดีกระดาทุกครั้งเวลาที่ได้เห็น จะรู้สึกมันว้าวมากเลยกับการที่แบบพอยิ่งลงลึกยิ่งสนุกพอยิ่งเข้าไปใกล้ๆเข้าไปอะไรเงี้ยผมก็สนุกแต่ถ้าถามว่าในอนาคตผมจะมีร้านหรืออะไรอันนี้ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากอาจจะยังครับยังแน่นอนณแบบณตอนนี้ผมยังแล้วก็ขายของอะไรก็อาจจะยังไม่มีแต่ถ้าถามว่าไปป๊อปอัพชวนไปทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีนะแบบเอาของไปขายอะไรก็มีอาจจะแบบมีของที่แบบซื้อตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอมีบ้างเก็บไว้แบบไปจอยกันไปคุยกันไปแลกเปลี่ยนทัศนคติกันไปคือบางคนแบบเจอผมก็ทักทายกันเนี้ยบางครั้งก็แบบไม่กล้าทักอะไรเงี้ยจริงๆก็ทักได้นะคือแบบผมเดินตลาดนัดอะไรเงี้ยบางครั้งแบบผมก็ผมเดินตลาดนัดคนเดียวดุมๆเงี้ยก็อยากต้องการเจ้าถิ่นแบบช่วยบอกอะไรอย่างเงี้ยร้านไหนน่าเดินอะไรเงี้ยเดินมันรวบเลยเดินมันรวบเลยอะไรเงี้ยก็ดีสนุกดีก็ไม่รู้เองก็5 ปีก็ได้อะไรเยอะอยู่ได้พูดคุยกับคนได้เห็นแบ็คกราวด์คนได้เห็นอะไรหลายๆอย่างคอนเทนต์ก็ผมก็นำเสนอคอนเทนต์ในแบบสไตล์ของผมเนาะมันก็มีขายของบ้างมีเรื่องจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแฟกต์บ้างมีแฟกต์บ้างแล้วแต่ก็ประมาณนั้นสุดท้ายแล้วผมให้พี่ช่วยตั้งชื่อคลิปนี้ให้หน่อยโหเปิดโปงตอนแรกก็คงแบบตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าแบบมาสัมภาษณ์ก็หลงไปหลงมาแต่พอคุณเริ่มคุยมันเริ่มเจาะลึกลงไปเรื่อยๆแล้วเบื้องหลังของมือสองอะไรอย่างเงี้ยแม่หรือว่าไม่รู้เหมือนกันนะคือผมว่าเอาเป็นว่าแบบยังไงดีวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนๆว่าไงดี ก็เขินๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเต๋าคงแบบแงะผมขึ้นมาไงผมก็แบบผมว่ามันก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแหละก็เลยอยากพูดแต่จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจนะผมแค่แบบมันก็คุยไปเรื่อยๆแล้วไม่มีสคริปต์เนาะคุยไปเรื่อยๆมันก็ไหลๆไปเรื่อยๆมันเป็นสิ่งที่ผมก็อยากรู้เหมือนกันโอ้มันมีมุมนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันมีเหมือนอย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าแบบเหมือนขายตู้ต่อแล้วเปิดเอาของตัวเองใส่โอ้แม่งสุดจริงแล้วคนต้นน้ำเสียดิรออะไรอ่ะบริษัทเขาก็ไปโทษใครนะบริษัทเต๋าจำกัดอะไรก็ว่าไปโดนดิทำไมจะไม่โดนล่ะครับเพราะว่ามันยิ่งพอเงินมันใหญ่ขึ้นนะเหลี่ยมคนก็จะมากขึ้นทุกคนก็จะคุณอยู่ในเชนนี้ผมว่าคุณก็คงเห็นระดับหนึ่งผมว่ามันก็
มันก็เป็นเรื่องสัจธรรมของวงการธุรกิจทั่วไปเอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่าคือแค่เรามาเผยแง่มุมหนึ่งในฐานะที่เราได้มาแตะผมได้มาแตะแล้วกันเนาะผมได้มาแตะผมได้มาเห็นเพราะว่าผมรีวิวทุกอย่างนะครับจริงๆแล้วผมอาชีพผมมันคือรีวิวนะคุณมีอะไรให้ผมรีวิวผมก็รีวิวได้อยากให้ผมขายอะไรผมก็ขายได้ผมขายได้หมดทุกอย่างอะแต่แค่คอนเทนต์ทุกวันนี้มันทุกคนมันเห็นหน้าผมมันคือตลาดนัดกับของมือสองไงมันก็เลยกลายเป็นว่าผมทำได้แต่แค่ของมือสองกับตลาดนัดแต่จริงๆแล้วผมรีวิวได้หมดนะครับงานอีเวนต์ลดราคาอีเวนต์ใหญ่ๆผมทำได้หมดเลยจริงๆก็นั่นแหละคืออยากจะคือช่องผมมันไม่มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะเนาะว่าแบบชัดอยู่นะชัดอยู่อะชัดอยู่ช่องไม่ชัดอยู่โอเคก็โอเคแหละคือก็ฝากไว้แบบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันเพราะว่าเชื่อผมเลยครับว่าแบบช่องผมมันต้องมีประโยชน์กับคุณแน่นอนถ้าคุณ follow อ่ะเนาะก็ประมาณนั้นสนุกดีอ่ะคุยยิ่งลึกลงไปเรื่อยๆแล้วพี่สรุปพี่จะทำลายแทงมั้ยก็อยากทำอยู่นะก็ถ้าใครอยากได้ลายแทงเม้นหน่อยแล้วกันนะเม้นหน่อยแล้วกันถ้าแบบเม้นคนแรก ทำลายแทงมีเมื่อกี้คุยกันอยู่นะว่าแบบอยากทำลายแทงแบบตลาดแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยผมว่าแบบทำเหมือนแบบหนังสือททเลยแบบว่าเป็นไกด์บุ๊กเลยเปิดมาแม่งวันกาญจนบุรีมีตลาดอำเภอนี้แม่งมี20อำเภอแต่ละอำเภอมีตลาดอะไรถ้าทำตลาดแล้วได้อยู่แต่ถ้าทำโกดังเนี่ยผมว่าเสี่ยงไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นตลาดดีกว่าตลาดมันดูแบบมันดูนุ่มนิ่มดีนะเดี๋ยวโกดังมันจะแบบถ้าโกดังก็ไปดูในช่องแล้วกันเนาะก็ไปไล่ดูเอาครับเพราะว่าบอกตามตรงว่าจ้างทุกโกดังนะครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายฟรีครับประมาณนั้นโอเคครับผมว่านี่เราก็น่าจะ2 ชั่วโมงมั้งก็นานอยู่นะครับก็ถ้าใครที่ชอบสไตล์แบบพี่ก๊อฟชอบแบบเดินตลาดหรือชอบแบบโกดังอะไรเงี้ยก็ต้องหลงไปหลงมานะเข้าไปดูครับส่วนใครที่ชอบเสื้อผ้าวินเทจก็ Memory Band ครับฝากด้วยครับยังไงก็ขอบคุณที่ดูมาถึงนี้ครับยังไงก็ฝากสนับสนุนเราทั้งคู่ด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณครับตอนแรกว่าจะยังไม่ลงนะเนี่ยจะดูนานคือจะคุยได้อีกลงเถอะเดี๋ยวมันลึกไปเรื่อยๆ